มิชชั่นที่ 4 เทรนนีที่ต้องรอในเรสโซนได้แก่มินแมดด็อกเจเอเพชรคอปเปอร์จีซังอลันออตโต้และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมิชชั่นนี้จะมีคนตกรอบมากกว่า1 คนครับ Yeah.คู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างยูวาตานาเบะพบกับไทยครับทั้งคู่จะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Charisma ครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วคนดูพร้อมแล้ว Battle Start ไม่รู้จะพูดอะไรมันจะตกใจแบบไม่คิดว่าจะเจอกับยูมันไม่ได้อยู่ในบุคคลที่ผมคิดไว้ผู้ที่พี่ยูวัตนาเบ้จะต้องแข่งแบทเทิลพี่ไทยครับตอนนี้คือผมไม่รู้เลยว่าดีเรคเตอร์คิดอะไรอยู่ครับถึงจับผมกับพี่ไทยมานะฮะคาแรคเตอร์กับผมกับยูก็คนละสายกันอะไรเงี้ยพี่จับคู่พี่ยูวัตนาเบ้กับพี่ไทยเจอกันอะพี่รู้สึกว่า2 คนนี้มีสิ่งที่คล้ายกันแต่อาจจะสีคนละสีนิดหน่อยก็คือเรื่องคาริสมาคือทั้ง2 คนมีเสน่ห์มันมีมุมมองบางอย่างที่มันเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นความสดใสความทะเลนพี่รู้สึกว่ามันเห็นได้ชัดทั้ง2 คนเสน่ห์ใครจะเหลือร้ายกว่ากันโอ้ยากทั้ง2 คนนี้นะครับแน่นอนว่าในเรื่องร้องพี่ยูอาจจะเป็นแต้มต่อกว่าแต่พี่ก็คิดว่าพอบริหารเสน่ห์เนี่ยพี่ไทยเองก็มีแต้มต่อกับพี่ยูเหมือนกันจริงก็แค่เอาความมั่นใจมาแล้วก็มานำเสนอบนเวทีน่าจะดีที่สุดครับผมรู้สึกว่าคาริสมามันคือเสน่ห์ส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่เราทำยังไงให้มันออกมาอันนั้นจะมากกว่าที่เราต้องฝึกแล้วก็คอยทำกันบ้านกับมันผมไม่เครียดเรื่องคาริสมาเท่ากับเรื่องโวคอลสำหรับผมนะฮะคนที่คาริสมาโหดๆในรายการเนี่ยพี่เน็กพี่โปชีสพี่ไทยแล้วก็คอปเปอร์พวกเนี้ยผมให้เป็นท็อปเทียร์เลยสิ่งที่ผมพอจะทำได้ก็คือพยายามดันคาริสมาตัวเองให้สูงขึ้นมามากที่สุดที่เป็นไปได้กับพยายามคุมโวคอลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าน่าจะเป็นจุดแข็งที่ผมยังนำพี่ไทยอยู่น้องมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น้องมีเหมือนกันก็คือความเข้าถึงง่ายอันนี้เป็นสำหรับพี่เป็นจุดที่แข็งแรงของทั้งยูและไทยมากๆยูมีคาแรคเตอร์เสียงที่น่าสนใจแบบหนึ่งพี่ไทยก็มีคาแรคเตอร์เสียงที่น่าสนใจแบบหนึ่งมันน่าสนใจว่าใครจะสามารถเอาจุดแข็งของตัวเองมาทำให้การแบทเทิลเนี้ยตัวเองเป็นผู้ชนะในการแบทเทิลได้ไม่ว่าเรื่องสติเพราะว่าสติไม่ค่อยมีนะพ่อ น้องจะต้องโฟกัสทั้งการร้องแล้วก็การบริหารเสน่ห์โล่งใจไปหนึ่งห่วงโวคอลเดียวอาจจะตายได้เจอยูคุงไปแต่อย่างน้อยมีคาริสมามาดึงเราหน่อยนิดนึงซึ่งยูก็มีคาริสมาคือมีคาริสมาคนละแบบแต่อย่างน้อยว่าเราอาจจะ represent คาริสมาของตัวเองได้จากตอนแรกหนักใจ 100% ก็อาจจะเหลือสักประมาณ60-70อย่างเงี้ยโจทย์เพลงของคู่ Vocal Charisma ได้แก่เพลงนี้ครับเพลงอะไรอ่ะพี่แจ้ธนพลใครอ่ะชอบอยู่แต่จำชื่อเพลงไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นของพี่แจ้อะตายแล้วผมเกิดไม่ทันแน่เลยตายละเพลงอะไรอ่ะตายทั้งเป็นเนี่ยจำได้แล้วจริงเหรอแต่ไม่รู้นะว่าร้องไงแต่จำชื่อเพลงได้นึกออกเคยฟังโอเคตอนนั้นคือแบบโอ้โหแบบสวรรค์ชัดๆคือชอบมากเพลงนี้คือแบบชอบมากๆแล้วก็ดีใจได้เพลงพี่แจ้เพราะผมฟังตลอดพี่แจ้ธนพลติดตามผลงานพี่มาตลอดนะฮะในที่สุดเพลงนั้นมันก็มานะฮะรู้สึกเหมือนกับได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งที่จริงผมชอบเพลงแนวนี้มากๆแล้วปกติเวลาผมร้องเพลงลง IG ก็จะเป็นเพลงประเภทนี้หมดเลยก็เลยรู้สึกมาละโอกาสของเรามันมาละเพลงนี้น่าจะมาปี2529น่าจะ37 ปีแม่ผมเพิ่ง10 กว่าขวบเองตอนนั้นอ่ะพี่ก็ยังไม่เกิดอยากเห็นเด็กรุ่นใหม่เพอร์ฟอร์มเพลงของศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นตำนานระดับพี่แจ้ที่เก่าๆรู้สึกว่าถ้าน้องทำมันได้ดีอ่ะพวกน้องจะดูเท่มากเลยถ้าให้พูดตรงๆก็มันก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองแวบขึ้นมานิดนึงเพราะว่าผมก็รู้ว่าพี่ไทยอ่ะ
มีเสน่ห์มากๆเขาใช้เสน่ห์ตัวเองได้เก่งมากๆก็ทำให้ผมหวั่นถ้าให้พูดตรงๆก็กลัวกับก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยที่พี่ไทยป่วยมันก็เท่ากับพี่ไทยไม่สามารถเต็มที่ได้ครับ พี่ไทยมีอาการอะไรนะ เส้นเสียงอักเสบครับมันมีเม็ดตรงเส้นเสียงนะจริงๆหมอเขาให้พักเสียง2 วีคครับแต่อีก2 วีคมันขึ้นสเตจก็เลยไม่รู้ว่าทำไงดี ก็แล้วสู้ไหมอยากสู้ไหม ก็ต้องสู้เลยครับไม่งั้นตกรอบครับพอมันเป็นมิชชั่นโวคอลอ่ะมันต้องใช้เสียงร้องอ่ะมันไม่ได้เต้นอ่ะมันก็แบบซ้อมอย่างอื่นไม่ได้คือผมไม่แค่แบบนอนฟังเพลงนอนดูหนังคือทำกับความเข้าใจกับเพลงไปแต่ไม่ได้ซ้อมร้องเลย เรื่องการร้องยูนำไปแล้วด้วยแล้วยูยิ่งเดินไปอย่างเงี้ยเหมือนผมต้องอย่างเงี้ยมันเลยแบบมันต้องเร่งจริงๆถึงจะทำได้แต่ผมก็แบบยิ่งมีนี่อยู่แล้วมันเร่งไม่ได้ เสียงทองไม่ตายหากใจหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายหยุดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงเขาเป็นแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็น ไทยพี่จะบอกให้ว่าแบบไม่รู้ไทยมั่นใจกับโทนนี้ไหมแต่พี่จะบอกว่าโทนนี้หล่อมากๆเลยความที่แก มั่นใจเลยร้องเวลาร้องอ่ะ เชื่อคนตรงนี้เขาเห็นแก ผมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ประเด็น เอาที่พี่ชอบ แต่ไทยต้องแบบบอกตัวเองว่ามั่นใจหน่อย ความหมายก็คือว่าต่อให้ถึงวันจริงแล้วยังไม่ ไม่มา ยังไม่มา เออ ก็ต้องมั่นใจ ใช่ เด็กคิดบล็อกกิ้งมาแล้วด้วยใช่ปะ ครับใช่ครับ งั้นเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนรอบหนึ่ง น่ารัก รู้ความกล้าสุดๆเลยเมื่อกี้ แต่เต้นน่ารักดีออกเราชอบอ่ะ ใช่อย่างเหมือนกับเราเต้นคนนึงอีกคนนึงเต้นตามอะไรอย่างงี้ มันน่ารักมาก แข่งกัน เหมือนว่าเต้นส่งกันให้มัน ใช่เยวแล้วนี่ทำตามแล้วก็พี่ไทยแล้วผมทำตาม โชว์ผมมันแบบมันเป็น vocal charisma มันไม่ได้เด่นทางใดทางหนึ่ง เราต้องมีอะไรที่แบบแปลกๆแตกต่างจากคนอื่นหน่อยแล้วก็เลยแบบอยู่เราลองเล่นบทละครก่อนไหมว่าก่อนโชว์ ผมมาชอบผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วผมแห้วแล้วผมก็เลยไปบอกพี่ไทยว่าผมแห้วนะบาแล้วระหว่างที่คุยกันอยู่พี่ไทยก็เหลือบสายตาไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักมากพอหันไปมองอ้าวตายแล้วผู้หญิงคนที่พี่ไทยมองอ่ะก็คือคนที่ผมจีบแต่ผมแห้วนั่นเองก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นในเพลงนี้ครับนั่นคือสิ่งที่เราตีความมาจนไปมาแบบพูดกันมาจนได้เป็นไดอะล็อกอะฮะแต่เราก็แก้ไดอะล็อกกันเยอะนะฮะแค่คำว่าไทยยูหันมาเจอกันอะผมร้อยแน่นอน1,000,000%ใครที่สนิทกันมันจะขำ ไม่ไหวพี่ไทย เดี๋ยวนี่หมายอะไร ผมโดนทิ้งมา โอ้ยน้องแค่โดนทิ้งเอง ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นตายทั้งเอามาดื่มตายทั้งเป็นเลยหาไม่เจอหาไม่เจอเลยไม่ต้องหาเจอไม่ต้องกดเอาก่อนไม่เลยเล่นไม่ได้ไม่มีร้านผมทำอยู่ในมันเกือบ2 ชั่วโมงแค่นั้นอะคือมันนานมากอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยคิดไดอะล็อกมาให้มันเข้ากับดนตรีนั้น พี่ไทยกับผมมีความคล้ายกันคือตรงนี้แหละครับคือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเนี่ยเป็นไอเดียที่ไม่เวิร์กไม่ดีแน่ๆแล้วก็จะไม่ทำแน่ๆแต่เพราะเป็นพี่ไทยเนี่ยก็เลยยอมทำกับผมฮะก็เลยพี่ยงอาจจะเห็นตรงนี้มั้งฮะที่เรามีความคล้ายกันในเรื่องแบบนี้ฮะ ช่วงวัน2 วันเนี่ยยูก็เป็นคออักเสบคือทีมผมชื่อทีมอักเสบครับตอนนี้เพราะว่าอักเสบกันทั้งคู่เลย ตอนแรกมันก็แค่เจ็บคอกลืนน้ำลายแล้วแบบเจ็บคอมากแล้วช่วงนั้นก็แบบเหมือนอาจจะไม่รู้เพราะอะไรก็ทำให้ป่วยด้วยมีไข้ไปช่วงหนึ่งพอคออักเสบตอนแรกเสียงก็ยังปกติดีฮะแต่ผ่านไปไม่นานอยู่ดีเสียงผมก็เปลี่ยนเฉยเลยครับ ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน เดี๋ยวพอหายแล้วอะต้องมาดูอีกทีเพราะว่าปกติแล้วของยูอะจะมีปัญหาเรื่องมันขาดจุดพีคเพราะว่ายูก็จะอิมพอไว้บ่อย แล้วพอไปถึงท้ายมันไม่ว้าวอะไรแบบเนี้ยพี่ยูจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า อ๋อผมไม่เครียดเท่าไหร่ฮะเพราะคิดว่าเดี๋ยวคอแป๊บเดียวมันก็กลับมาแล้วแหละ เอาจริงๆก็ครั้งแรกที่ดีเรคเตอร์เช็คผมไม่ได้ร้องอะไรเยอะเพราะว่าเสียงผมแบบพูดไม่ค่อยได้แต่ประเด็นงงสุดเลยพี่แอมดันชอบเสียงผมโทนนั้นคือแบบว่าเสียงนิ่งๆเท่ๆหน่อยพอผมหายปุ๊บผมลืมมูดนั้นไปแล้วว่าแบบนั้นคือยังไง หัวใจคงจะโดนทางไปรักเขาหลอกลายนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เมื่อกี้มาดูแบบเขาแหลกลานอนไม่อย่างเงี้ย มันอยู่ดีๆแบบฮะอย่างเงี้ยมันเหมือนเราตะโกนขึ้นมา มันอาจจะแบบต้องเขาแหลกลาแล้วเราส่งนอนไม่เกรียมตายอะไร
อะไรอย่างเงี้ยร้องให้มันดูแล้วให้มันดูกระชับ ซึ่งปกติไทยก็ร้องมีเทคนิคมีสำเนียงอะไรแบบเนี้ยไทยก็มีนะ แต่แค่ครั้งเมื่อกี้มันไม่มีเมื่อกี้แบบเละมากอะรู้สึกร้องไม่ดีเลยไม่ทางทำอะไรไม่ดีเลยสื่อสารอะไรไม่ได้เลยจริงวันไดเรคเตอร์เช็คครั้งที่1อ่ะผมดีกว่านี้เยอะซึ่งตามหลักมันควรจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่อันเก่าดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ารอบพี่นั้นผมทำอะไรไปพยายามจำแล้วก็เอามารีมายตัวเองว่าให้ทำแบบนั้นครับแค่คิดว่าเป็นตัวเองไปก่อนถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ดีหรือดีเรคเตอร์อาจจะไม่ชอบแต่ว่าสุดท้ายถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะมันจะไม่มีใครชอบเลยแม้แต่ตัวเราเองถ้าทุกคนให้มันดีรอดูนะครับทุกคนไทยจะกลับมาเป็นคนเดิมฮะเดี๋ยวขอไหว้พระได้ไหมดูไหว้พระไปไหว้พระขอให้เราผ่านทั้งคู่เลยการเข้ามาเนี่ยเราก็แค่ต้องการมาเก็บประสบการณ์ครับแล้วก็ค้นหาตัวเองซะมากกว่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ไปถึงจุดที่ได้เดบิวต์ถึงจะตกตอนไหนก็ไม่เสียใจผมเพิ่งมาหายก่อนขึ้นสเตจประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะฮะแบบซ้อมจริงๆจังวันนั้นเขาซุ่มซ้อมไม่หยุดเลยนะครับแต่ผมอะซ้อมไม่ได้คอแหบอยู่แล้วแซวผมแตกหนุ่มอยู่แล้วทุกคนคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างยูวาตานาเบะพบกับไทยครับและในคู่นี้นะครับน้องๆทั้งสองจะมาแบทเทิลกันในเพลงตายทั้งเป็นจากแจ้ดนุพลทั้งคู่จะแบทเทิลกันในแบบโวคอลและคาริสมาครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วคนดูพร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทยูไม่ไหวพี่ไทยเดี๋ยวนี้มันเกินไปอ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะไม่ไหวอะไรผมมึงโดนทิ้งมาน้องแค่โดนทิ้งเองเดือนนี้พี่โดนทิ้งมา5 คนแล้วครับปรึกษาทุกคนปะเนี่ยถูกแล้วเอ้าแล้วไม่จีบใครไม่ติดเลยอะดูพี่น้องเสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นถ้าหากจะทิ้งกันไปช้านิดเดียวรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าพึ่งไปเสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายจุดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรไม่เอาตายทั้งเป็น
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นถ้าหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันเนี้ยเธออย่าเพึ่งไปลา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 ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นหูและนี่คือตายทั้งเป็นจากยูวัตนาเบ้และไทยครับครับมีใครอยากพูดความรู้สึกอะไรสั้นๆไหมครับจริงๆอยากให้พูดทั้งคู่นะครับ ผมไม่เคยเห็นฟิลผมกับยูที่แบบรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เหมือนสบายในการโชว์มากเท่านี้รู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าดีไหมแต่พวกเรามีความสุขมาก เมื่อกี้ก็รู้สึกสนุกดีครับในหลายๆด้านเลยครับไม่ว่าจะความลุ้นที่ทำให้เกิดความสนุกด้วยหรือเปล่ากับเสียงตัวเองว่ามันจะไปรอดไหมก็ทีมเราก็เป็นทีมที่มีอุปสรรคมากมายนะครับเพราะว่าต่างคนต่างป่วยทุกคนก็พยายามทำพาร์ทของตัวเองให้ดีแล้วก็ผลออกมาวันนี้ผมก็รู้สึกว่าพวกเราเต็มที่แล้วถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นโชว์ที่เราเต็มที่ที่สุดในวันนี้แล้วครับก็รู้สึกดีครับและเมื่อกี้คือความรู้สึกของน้องๆทั้งคู่นะครับมาถึงทีมเกสบ้างอย่างแรกต้องนับถือใจน้องๆทั้งคู่นะเพราะว่าพี่เข้าใจนะเรื่องการป่วยกับการร้องเพลงนี่มันเป็นเรื่องที่มันแบบควบคุมได้ยากแล้วก็เกิดขึ้นในจังหวะที่มักจะมาในช่วงเวลาสำคัญนะแต่ก็ในพาร์ทของคาริสมาก่อนแล้วกันจริงๆทั้งสองคนดูแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักนะดูเหมือนแบบเป็นเพื่อนๆที่เล่นกันดูมีเสน่ห์การขยับตัวอะไรเงี้ยมันดูน่ารักไปหมดเลยนะแต่ว่าในพาร์ทของการร้องนะครับก็เอาจริงๆวันนี้ก็มีแผลค่อนข้างเยอะอย่างของไทยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการคอนโทรลเสียงให้มันสเตเบิลในแต่ละเมโลดี้ที่มันเดินไปส่วนของยูวันนี้ป่วยใช่ไหมครับโดยรวมรู้สึกว่าน่ารักแต่ว่าพอฟังเสียงไปด้วยแล้วแผลมันเยอะมันก็ทำให้เราสะดุดกับภาพไปด้วยเหมือนกันสู้ๆต่อไปครับผมพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ เข้าใจมากๆกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่เพราะว่าเพิ่งหายป่วยกับป่วยอยู่มันคอนโทรลยากจริงๆแต่ผมชอบไดนามิกของยูคือถ้ามันร้อยเรานึกภาพออกว่าแบบมันน่าจะดีมากๆอะไรเงี้ยเรื่องไดนามิกแล้วก็วันนี้เสียงหลบมันน่าจะแห้งๆเลยทำให้เกิดแบบเป็นข้อผิดพลาดส่วนของไทยครับผมเรื่องคาริสมาแพรวๆมากสำหรับผมแล้วก็ดูแบบน่ารักแบบงุ้ยอย่างนี้ครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของโวคอลผมรู้สึกว่าไดนามิกแข็งไปหน่อยแต่ว่าท่อนที่ขึ้นสูงครับอันนั้นแม่นแข็งแรงดีมากชอบครับขอบคุณครับพี่ชอบดูโชว์นี้มากเลยอ่ะพี่ดูกี่ครั้งแล้วพี่ก็ยังรู้สึกสนุกอยู่คือวันนี้นะต่อให้คือมันมีการผิดพลาดมันมีความเจ็บป่วยเข้ามาทำให้โชว์มันไม่สมบูรณ์แบบพี่ก็รู้สึกเหมือนพี่ดูหนังแล้วดูสตรีมมิ่งแล้วเน็ตกระตุกอ่ะคือมันก็หงุดหงิดนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนังที่สนุกอยู่แต่ในเรื่องของการตัดสินนี่ก็มันก็อาจจะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณพี่อั้นมากครับเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์ที่น้องป่วยเนาะเพราะว่าเราเคยเห็นยูที่ร้องได้ดีกว่านี้แต่มันก็ต้องดูเพอร์ฟอร์แมนซ์ในวันนี้เป็นหลักนะคะแล้วก็ของยูเนี่ยก็เสียดายอย่างหนึ่งสำหรับสิ่งที่ยูไม่สามารถที่จะท
ลายกำแพงของความกังวลแล้วมันส่งออกมาให้เราเห็นจริงๆแล้วอ่ะพี่รู้สึกว่าเสียงร้องตั้งแต่ช่วงแรกมาพี่ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะพี่แต่ว่าคาริสมาของยูอ่ะมันหายเพราะว่าความกังวลมันออกมาเลยนะคะถ้าเกิดว่าต่อไปยูมีวันที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยากให้ยูอ่ะรู้สึกว่าเอาเท่าที่ทำได้แล้วก็ทำพาร์ทที่เหลือที่เรายังทำได้อ่ะให้มันดีที่สุดนะคะคาริสมาของไทยอ่ะมันก็แพรวๆแต่จริงๆพี่ว่าไทยทำได้มากกว่านี้อีกแล้วก็เสียงร้องดีขึ้นกว่าตอนที่ซ้อมที่เราเคยเจอกันพี่อยากให้ไทยอ่ะอย่าเอาความกังวลมาใส่ในวันที่แสดงจริงๆเพราะว่ามันก็ยังดูออกนิดๆว่าเราเจออุปสรรคเยอะอยากให้ไทยคิดว่าเราเท่าที่เรามีเวลาเท่านี้เราจะทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนไทยจะทำได้ดียิ่งกว่านี้อีกค่ะขอบคุณค่ะและผมว่าตอนนี้ได้เวลาของพี่ๆทั้ง7คนแล้วครับเชิญพี่ๆโหวตครับและผู้ชนะในแบทเทิลนี้นะครับไทยครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับอยู่เพราะว่าพี่เข้าใจว่าหมายถึงว่าเรื่องของการแบบมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงในวันสำคัญเนี่ยมันมักเกิดขึ้นบ่อยแล้วเกิดขึ้นตลอดนะก็ยังไงสู้ๆแล้วก็พี่เห็นความตั้งใจเห็นความเต็มที่ของยูในสถานการณ์ที่ทำได้แล้วก็พี่รู้สึกว่ายูเลือกช่องเสียงได้ดีวันนี้นะครับผมแล้วก็เลยโหวตให้ยูครับผมสู้ๆทั้งคู่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณบิลกินมากนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านน่าจะนับถือใจของยูเช่นกันเชิญรอในเรดโซนครับเชิญครับมาถึงผู้ชนะของเราไทยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับอยู่เป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่งครับมันก็สนิทกันนะครับก็ก่อนโชว์เราก็คุยกันว่าอย่าคิดว่าใครชนะแพ้เพราะว่าแต่ละคนก็มีสิ่งกังวลใจในใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป่วยหรือว่าหลายๆเรื่องทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราทำโชว์ให้เต็มที่ดีกว่าไม่ต้องคิดว่าใครชนะใครแพ้แต่สุดท้ายเราก็ยังกังวลอยู่ดีเพราะว่านี่แหละคือปัญหาของเราสองคนที่ยังขจัดออกไม่ได้ในมิชชั่นนี้เลยรู้สึกเคว้งครับตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรู้สึกยังไงครับตอนนี้ขอบคุณครับขอบคุณไทยมากเช่นกันนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งขอให้ไปต่อแบบไม่เคว้งในมิชชั่นต่อไปครับเชิญไทยครับสวัสดีครับเราเป็นคนทำแบ็กกิ้งแท็กให้น้องอ๋อถูกแล้วขอบคุณมากครับสุดยอดเลยขอโทษด้วยครับขอโทษอะไรวะเนี่ยขอโทษอะไรเรื่องน้องทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันโอเคแล้วแบบคือตอนแรกเราไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นว่าแบบสุดท้ายแล้วงานเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทางน้องแล้วก็น้องยูกับน้องไทยคือแบบทำให้งานเรามันแบบสมบูรณ์มากแบบวันนี้เรา appreciate มากๆครับมันดีแล้วมันดีแล้วจริงเว้ยใช่เลยเราแพ้สวัสดีครับเก่งมากครับเก่งมากคือเหมือนเราแค่ได้โจทย์มาอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ว่าแบบน้องสองคนร้องเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงแล้วพอได้มาดูวันนี้เรา appreciate มากๆที่เราได้ทำงานนี้แล้วก็น้องทำให้เราเห็นภาพงานนี้ที่สมบูรณ์แบบเก่งมากครับทั้งคู่เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมก็พูดเกือบทุกคนตลอดเวลาว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอมาวันเนี้ยสุดท้ายแล้วผมก็ร้องไห้ก็มันก็น่าจะแสดงให้เห็นว่าที่จริงผมก็น่าจะชอบสิ่งนี้แล้วก็คาดหวังและอยากจะเป็นไอดอลเหมือนเพื่อนๆขึ้นมาครับเวลาคุยกับยูครับผมเคยคุยเสมอว่าเวลาพูดกับยูต้องพูดแบบว่ายิ้มเพราะยูเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ร้องไห้ก็เสียดายเฉยๆตอนแรกผมก็เข้ามาแบบตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังนะแต่
พออยู่เรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกชอบไงแล้วก็คาดหวังมากขึ้นว่าสู้ๆพี่ฝากด้วย ไปเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องยิ้มไปอยู่จริงคือผมเข้ามาในรายการนี้โดยที่แบบผมไม่ได้มีความฝันว่าอยากจะเป็นไอดอลขนาดนั้นแค่อยากมาร้องแต่พอมันผ่านๆมาหลายมิชชั่นผมว่าผมตอบได้แล้วว่าก็มั่นใจด้วยว่าผมอยากเป็นไอดอลจริงแล้วก็อยากเดบิวต์ ตอนที่นั่งอยู่ในห้องดำรู้สึกว่าเลือดกอริลล่ามันไหลแรงทั้งตัวเลยส่วนโอโบเป็นเลือดแพนเดอร์คือมันเหมือนคนละย่านอะคนละด้านเลยอะมาสู้กัน มาถึงการแบทเทิลคู่ถัดไปนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่างโอโบพบกับพีวสุครับ คู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบโวคอลถ้าน้องๆพร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ท ตอนแรกมีตังหิดใจว่าจะเจอกันอยู่แล้ว คู่แบทเทิลของพีมวสุคือว่าขนาดนี้โอโบถ้าเป็นเมื่อก่อนก็แบบตอนโชว์เคสผมรู้สึกว่าสไตล์การร้องผมน่าจะคล้ายๆกับโอโบ แค่อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวฉันแพ้ให้เธอทุกทางโอ้ที่รักฉันแพ้ให้เธอทุกทางหมดหัวใจจริงๆคาแรคเตอร์ของพีมกับโอโบอ่ะไม่ได้เหมือนกันนะพี่ว่าโอโบมีคาแรคเตอร์ตั้งใจเอาจริงแต่ว่าก็จะยังขาดการใช้อารมณ์และสัญชาตญาณในขณะที่พี่พีมก็จะไม่เป๊ะไม่เนียบเลยแต่ว่าใช้สัญชาตญาณแล้วก็อารมณ์ในการนำในการเพอร์ฟอร์มพี่ว่ามันจะเป็นการชาเลนจ์ให้พวกน้องเก่งขึ้นเพราะว่าน้องมีคู่แข่งที่มีความแข็งแรงในส่วนที่น้องไม่มีภาพที่ผมเห็นพีมอะรู้สึกพีมเขาคาแรคเตอร์ชัดแล้วก็เห็นตัวเองส่วนโบเป็นคนที่จะเอาแต่โชว์จะเอาแต่งานแต่ว่าอาจจะลืมตัวตนไปผมเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณในการเพอร์ฟอร์มนำใช้อารมณ์นำมากกว่าเก็บรายละเอียดแต่โอโบเป็นคนที่ต้องเป๊ะต้องเนียบทุกอย่างก่อนที่จะมาโชว์แล้วค่อยเติมฟีลลิ่งเข้าไปตอนที่นั่งอยู่ในห้องดำรู้สึกว่าเลือดกอริลล่ามันไหลแรงทั้งตัวเลยส่วนโอโบเป็นเลือดแพนเดอร์ไหลแรงทั้งตัวคือมันเหมือนคนละย่านอะคนละด้านเลยอะมาสู้กันแล้วก็เหมือนมาวัดกันว่าโบจะทำสิ่งที่พีมทำได้ดีไหมแล้วพีมจะทำสิ่งที่โบทำได้ดีหรือเปล่าจุดประสงค์หลักของโชว์นี้คือการทำให้พีมกับโบเก่งขึ้นเสียงน้องสองคนพระเจ้ารักมากอะเขาสร้างเสียงน้องมาได้แบบน่าฟังทั้งคู่อยากให้เปิดใจอยากให้พีมเรียนรู้จักโอโบและอยากให้โอโบเรียนรู้จักพีม2 สเตจที่ผ่านมามันเหมือนแบบผมไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ผมเป็นตัวเองล่าสุดน่าจะสเตจแรกอะที่เป็นตัวเองที่สุดผมไปโฟกัสว่าผมจะตกรอบอะไรเนี่ยแล้วเหมือนหลังจากนั้นก็กดดันตัวเองมาตลอดตอนมิชชั่น3อะครับตอนนั้นเห็นพีมร้องไห้ก็พยายามจะไม่กดดันตัวเองไปคิดว่าจะทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วแต่จะทำให้มีความสุขเหมือนที่เคยทำและโจทย์เพลงก็คือฮะโอ้โหแต่เนื้อเสียงเรามันเข้ากับเพลงนี้ทั้งคู่รู้สึกดีเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมเคยทำได้ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยร้องเพลงมาแล้วในชีวิตพีมอยากจะกลับไปแบบเก่งแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าตอนนี้พีมไม่ได้พัฒนามาแต่แค่อยากได้สัญชาตญาณกับความรู้สึกแบบนั้นกลับมาแล้วผมก็อยากให้เพลงนี้พาผมกลับมาให้ได้
อยากให้พีมจำพีมที่เป็นพีมได้พีมวันนั้นเป็นพีมที่มีความสุขมั่นใจแล้วก็เป็นสเตจแล้วทำให้ได้เหมือนเดิมเพลงนี้จะเรียกพีมกลับมาในวันนั้นขอให้มั่นใจแล้วทำให้ได้คือจริงๆผมก็รักพิมพ์อยากให้พิมพ์มั่นใจในตัวเองเพราะจริงๆพิมพ์เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถแล้วก็มีสกิลที่ดีมากอยู่แล้วคือเพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องร้องด้วยอารมณ์มันต้องมาจากอินเนอร์อะตอนรู้ว่าเป็นเพลงนี้รู้สึกชอบครับชอบมากเพราะว่าก็เคยอยากโชว์เพลงนี้มานานแล้วแล้วก็อยากร้องเพลงนี้มานานแล้วแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสร้องสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนผมเป็นคนชอบ R&B ครับแล้วก็ผมก็ห่างหายจากมันไปนานพอสมควรตอนที่แบบรู้โจทย์แล้วก็รู้เพลงแล้วหัวผมมันก็แล่นแล้วอะมันคิดโน้ตแล้วว่าในหัวว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจริงๆ challenge โอโบเหมือนกันนะเพราะแบบเพลงนี้มันต้องใช้ความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกจริงๆก่อนร้องอะโอโบถ้าโอโบจะทะลุของกรอบที่โอโบเป็นแพนเทอร์โอโบต้องใช้ใจแล้วฟังมันจริงๆว่าโอโบต้องการสื่อสารอะไรแต่ไม่ใช่การที่ว่าโอโบจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้พี่โอโบจะขึ้นแบบนี้แล้วลงแบบนี้โอโบจะทำแบบนี้แทบจะต้องไม่มีสิ่งนั้นมามั้งแล้วตอนที่ผมคิดอยู่อ่ะเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่ปุงอ่ะมองตาผมแล้วก็บอกว่าโอโบจะเป็นคนที่ดีไซน์โน้ตคิดโน้ตมาก่อนที่จะโชว์อยู่แล้วซึ่งผมก็แบบอ้าว ผมคิดอยู่ในหัวตอนนั้นเลยอ่ะมันก็เลยแบบคงเป็นสิ่งที่ผมต้องไปจัดการกับตัวเองนะครับเรื่องความรู้สึกเรื่องอารมณ์เรื่องการจัดวางอะไรต่างๆจดเพลงที่ให้ไป Heartbreak on Story พวกพี่ให้อิสระในการทำเพลงในนี้การแบ่งท่อนแบ่งกันเองได้ก่อนแต่เดี๋ยวพี่แอมอาจจะช่วยในการแบ่งบางอย่างแล้วเดี๋ยวมาแมทช์กันเชิงของการร้องเพลงอ่ะไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าในการใช้สัญชาตญาณอะไรอ่ะผมรู้สึกมันยากสำหรับผมครับเข้าใจแล้วแบบมันเป็น challenge ของทั้งคู่แหละแต่มันคนละแบบถ้าเรื่องเทคนิคผมไม่มีทางสู้โอโบเลยผมสู้โอโบได้อย่างเดียวคือสื่อสารอารมณ์ Just like the day that I met you, the day I thought forever, say that you love me, but that'll last forever. It's cold outside when you walk down my life. Why you walk down my life? I feel like this every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me? คืออย่างนี้พอมันเป็นแบทเทิลใช่ไหมคะอยากให้น้องรู้สึกว่าในพาร์ทของเราอ่ะมันเป็นพื้นที่ของเราที่เราจะแข่งที่เราจะทำให้มันดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยถึงแม้ว่ามันยังต้องมีภาพโชว์ที่ออกมาภาพรวมแล้วเพราะแต่ตรงไหนที่มันจะทิ้งโอกาสในการฟาดฟันไปหรออย่างเงี้ยนึกออกไหมอาจจะต้องเพิ่มความแบบดูเดือดได้อีกนิดนึงมันก็เหมือนพวกเราต้องช่วยกันไต่ขึ้นไปอ่ะคือถ้าเป็นแบทเทิลแบบติ้วมันก็อยู่แค่นั้นแต่ถ้าเป็นแบทเทิลที่แบบเราสู้กันแล้วมันขึ้นไปด้วยกันอ่ะมันจะเป็นโชว์ที่ดีมากแต่ที่ร้องมาเมื่อกี้รู้สึกว่ามันดีนะมันดีทั้งคู่เลยมันแบบมันว้าวแหละประมาณนึงเลยอ่ะตอนนี้มันดูเครียดอ่ะอยากเพิ่มความเท่เข้าไปอ่ะเพราะว่าท่อนที่โอโบดูสบายอ่ะทั้งเสียงทั้งภาพมันดีไปหมดเลยบางทีมันดูจริงจังไปอ่ะตอนแรกๆอ่ะแต่ช่วงท้ายๆที่เหมือนโอโบเริ่มมันแล้วอ่ะมันดีกว่าแรกๆอ่ะของพี่พีเหมือนเจอช่องที่แบบมันเท่แล้วมันมีเสียงที่ดูแบบฝรั่งมากอ่ะออกมาที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเก็บฟีลลิ่งตรงนี้เอาไว้แล้วให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปจะดีมากพี่สาธุครับ เพราะเพลงนี้เราเคยทำได้ดีมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มั่นใจมากขึ้นด้วยจากการคำนวณของโบมาโบจะชนะได้ต่อเมื่อโบหาตัวเองเจอมันอาจจะใช้เวลาแต่ผมก็จะพยายามอยู่ดีเวลาที่ร้องแอดลิบอะเวลาท่อนที่ไม่มีเราหรือมันหยุดช่วงหายใจหรืออะไรเงี้ยพยายามแบบอินอยู่ในความสื่อสารนั้นอย่าหลุดแบบเหมือนมองเขาแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนหลุดแล้วมันคิดอะไรบางอย่างมันเปลี่ยนความรู้สึกคนถ้ามันมีคนที่ดูหนูอยู่อะคนเดียวอะมันจะรู้สึกว่ามันไม่จริงอะได้กลับมาร้อง R&B มันก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรแต่เดี๋ยวก็มารอดูกันว่าจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนผมต้องมั่นใจในตัวเองก่อนตอนนี้จะมั่นใจในตัวเองแล้วก็จะพาตัวเองชนะเอาโบให้ได้
ไปโชว์กันแล้ว เย้ ดูไม่ได้หรอแน่นอะไม่ได้หรอ คู่ต่อไปจะเป็นการเจอกันระหว่างโอโบพบกับพีวสุครับ และในแบทเทิลครั้งนี้นะครับ น้องๆทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลง Heartbreak Anniversary ของกิวิยองนะครับ คู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบโวคอลตอนนี้ทั้งคู่พร้อมนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว Battle Start Balloons are deflated. Guess they look lifeless like me. We missed you on your side of the bed. Ooh, still got your things here. They stare at me like souvenirs. Don't wanna let you out my hand. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that will last forever. It's cold outside, like when you walked out my life. Why you walk out my life? I get like this every time. On these days that feel like you and me. Heartbreak anniversary. 'Cause I remember every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you even think of me? No. I'm building my hopes up like presents unopened to this day. I still see those messages that you read. Ooh. I'm foolishly patient. Can't get past the taste of your lips. Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Say that you love me, but that won't last forever. It's cold outside, like when you walked out my life. Why you walked out my life? 'Cause I remember every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. 'Cause I get like this every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me? No. 'Cause I think of you, think of you.
และนี่คือ Heartbreak Anniversary จากโอโบและพีมวสุครับครับเยี่ยมฮะน้องๆทั้งสองคนน่าจะมีความรู้สึกอะไรสั้นๆอยากจะบอกไม่ว่าจะทีมเกสทีมดีเรคเตอร์หรือทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านไหมครับอย่างแรกเลยผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้แบบผมมาถึงตอนนี้ได้แล้วก็พัฒนามาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ปุงนะครับที่เลือกพีมเป็นคู่โบนะครับเพราะว่าพีมก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีคาแรคเตอร์เป็นของตัวเองใช้สัญชาตญาณในการร้องเพลงแล้วก็เต้นเยอะมากเลยนะครับก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพีมในมิชชั่นนี้มากแล้วก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่างในแบบหลายมิติมากขึ้นครับก็ขอบคุณพีมมากๆที่มาเป็นคู่หูแบทเทิลของโบครั้งนี้ครับขอบคุณโอโบมากครับพี่วสุเชิญครับ ขอบคุณโอโบเหมือนกันครับที่ช่วยแบบให้พิมเห็นอะไรในตัวเองมากขึ้นแบบว่าควรแบบเก็บรายละเอียดหรือว่าทำงานให้มันเนียบกว่านี้ครับปกติจะใช้แบบอินสติ้งทำแต่ว่าเหมือนมาอยู่กับโอโบก็ได้เรียนรู้แบบความละเอียดของโอโบแล้วก็อย่างแรกก็ตื่นเต้นมากๆตอนขึ้นมาก็ใจเต้นสุดๆเลยแต่ว่าก็ทำเต็มที่เท่าที่เมื่อกี้ทำได้แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณพีมวสุเช่นกันนะครับและต่อไปเป็นหน้าที่พี่ๆทีมเกสแล้วนะครับบิลกินครับจริงๆทั้งสองคนเนี่ยมีเบสิกที่ดีนะแล้วก็มีอินสติ้งที่ดีนะครับในการเป็นนักร้องนะแล้วก็ด้วยเนื้อเสียงอะไรเงี้ยก็มีความแตกต่างกันแล้วก็มีสไตล์ที่ต่างกันอย่างพีมอะไรเงี้ยในช่วงที่พีมร้องเสียงสูงอะไรเงี้ยมันอาจจะฟังดูอึดอัดไปหน่อยเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของเรนจ์ของเพลงด้วยกับเสียงเราที่มันอาจจะเหมือนเกือบมิดแล้วเนาะอาจจะต้องไปเติมเรื่องของมิกซ์โทนหรือว่าการสวิตช์ช่องไปใช้ช่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันพอดีกับเรนจ์ของเราหรือจุดของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบพีมตรงที่มันจะมีพวกลูกที่มันออกมาจากอินสติ้งแล้วมันดูมีอารมณ์มาอยู่ในนั้นด้วยแล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติและเนี่ยคือความเป็นศิลปินที่มันอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าโอโบร้องได้แข็งแรงกว่านะแบบแบ่งโน้ตได้ละเอียดกว่าจะฟังได้ชัดเวลาแอดลิบอะไรเงี้ยเราจะแยกโน้ตได้ชัดกว่าฟังได้ชัดกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาแอดลิบสัดส่วนมันยังสามารถขยับได้อีกสร้างไดนามิกในช่วงนั้นได้อีกก็2 คน2 สไตล์นะครับชอบทั้งคู่นะอยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบคนไหนนะครับเก่งมากๆทั้งคู่ครับผมขอบคุณครับด้วยเพลงนี้เนาะพอมันเป็นเพลงช้าแล้วมันมีจังหวะให้เล่นได้หลายลูกเนาะผมว่าโอโบทำได้เนียบและชัดมากๆในแต่ละการไล่โน้ตเนาะเลือกช่องเสียงได้ดีมากๆในแต่ละท่อนที่ร้องเนาะแล้วก็ลูกคอสวยสุดๆไปเลยครับผมแล้วก็ชอบพีมมากตอนเปิดหัวเปิดโคตรดีครับ รู้สึกว่าเราต้องฟังต่อแล้วก็แบบเนื้อเสียงตรงเนี้ยตรงเวอร์สอะรู้สึกว่ามันพอดีกับพีมมากๆแล้วมันได้โชว์เนื้อเสียงมันได้โชว์เสียงของพีมจริงๆแล้วแบบมันเพราะมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณไนซ์ครับวันนี้รู้สึกว่าโอโบดูวันนี้โอโบดูมีความมั่นใจมากๆแล้วก็ดูเตรียมตัวมาดีนะรู้สึกว่าเขากล้าที่จะปล่อยลูกหนักๆออกมาแล้วก็ไหลลื่นมากโอโบวันนี้ส่วนพีมวันนี้ก็ยังโชว์อินสติ้งได้ดีเหมือนเดิมการที่เรามีอินสติ้งที่ดีแต่อาจจะต้องมาพร้อมกับเทคนิคที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็อยากให้พัฒนาต่อไปนะครับขอบคุณพี่โฟมากเลยครับต่อไปครูเจด้าเชิญครับตอนแรกๆไม่ค่อยเห็นพิมพ์ในเรื่องร้องแต่วันนี้พิมพ์ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบน้องแบบมีความมั่นใจแล้วก็ร้องได้ดีขึ้นชัดขึ้นสื่ออารมณ์ได้แบบชัดมากต่อให้จะมีแผลบ้างแต่รู้สึกว่าแบบมีเสน่ห์แล้วก็น่าฟังวันนี้โอโบก็เซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันว่าพี่เห็นโอโบร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ลูกเอื้อนในช่วงท้ายไวเบรดเสียงตอนท้ายทุกอันคือรู้สึกไม่เคยรู้สึกว่าแบบโอโบเสียงเพราะเท่าวันนี้รู้สึกแบบนั้นค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็วันนี้รู้สึกว่าทั้งสองคนนะคะทำได้ดีมากเลยนะคะเอาโอโบก่อนละกันโอโบก็คือเป็นคนที่เป๊ะมากร้องได้ดีนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างที่โอโบคิดที่จะร้องออกมาเนี่ยมันดูแบบเขาทำได้เก็บรายละเอียดได้ครบหมดเลย
เหมือนพี่ไม่รู้ว่าครบหรือยังแต่ว่าคนที่ดูตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันครบดูมันไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเคยคุยกันหลายๆรอบเนาะว่าอยากให้โอโบมีความที่แบบดูสบายขึ้นอีกนิดหนึ่งตอนนี้มันมีความดูจริงจังแล้วก็บางครั้งมันอาจจะแบบขาดในเรื่องของการส่งเสน่ห์บางอย่างที่อยู่ในตัวโอโบออกมานะคะแล้วก็ซึ่งเสน่ห์อันนั้นน่ะบางครั้งพี่แอบเห็นตอนที่โอโบแบบซ้อมอะแล้วมันไม่ได้จริงจังมากซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะทำให้เราดูมีด้านของความเนี้ยบความเป๊ะและก็มีด้านที่ดูดึงดูดมากขึ้นได้อีกนะคะแล้วก็ของพีมนะคะจุดเด่นของพีมก็คือการร้องที่มันดูใช้อินสติ้งสูงมากๆนะคะแล้วก็มันเท่มากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าพีมกำลังเล่าเรื่องเนี้ยออกมาให้เราฟังจริงๆเสียงของเขาที่มันแตกต่างคืออย่างของโอโบเนี่ยในความเนี้ยบมันมีความคาดเดาได้ว่าโอโบจะจบประโยคแบบนี้แน่นอนแต่ว่าของพีมอ่ะมันจะมีความหลากหลายค่ะคือเขาจะเหมือนมีเทคนิคที่มันออกมาจากความรู้สึกด้วยแล้วก็เป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคการร้องเพลงจริงๆผสมกันค่ะก็จะมีความน่าสนใจค่ะโอโบเป็นเด็กที่ไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเองแล้วก็โอโบพัฒนาตัวเองมาอย่างช้าๆแต่มั่นคงมาตลอดแล้ววันนี้มันเป็นวันที่เราเห็นว่าโอโบพัฒนาด้านการร้องจนแบบเราตกใจมากเลยโอโบเรารู้สึกว่าโอโบร้องเพลงได้ดีมากเลยวันเนี้ยเราทึ่งในการเก็บลูกโน้ตของโอโบที่แบบเป็น perfectionist ที่เก็บละเอียดแบบทุกโน้ตที่ไต่ไปแล้วแตะมันคือชัดแล้วเรารู้ว่าเราแบบดีไซน์แบบนี้ออกมาเลยอะเรานับถือความกล้าที่จะเล่นแล้วก็การดีไซน์โน้ตทุกอย่างแล้วก็โอโบทำกันบ้านเป็นเด็กที่พยายามทำกันบ้านเก็บทุกเม็ดได้ดีจริงๆนับถือมากครับตรงนี้โอโบส่วนอีกฝั่งหนึ่งพี่พีมครับอาจจะไม่เท่ากับโอโบที่เก็บเนี้ยบในการแบบแน่นในแต่ละอันแต่สิ่งที่พี่พีมมีจริงๆก็คือความจริงใจในการร้องเพลงที่มาจากตัวตนของพี่พีมที่อยากจะเล่าเรื่องตัวตนออกมาเนาะสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากพี่พีมต่อไปคือจำความรู้สึกในการร้องเพลงและความสุขบนเวทีไว้ให้มากๆเพราะเมื่อสิ่งนั้นถ้าเกิดพี่พีมขาดไปเสน่ห์พี่พีมในการร้องมันจะหายไปณวันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่พีมคิดอะไรอยู่แต่ขอให้จำไว้ว่าวันนี้พี่พีมร้องเพลงได้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีในรายการนี้มาในตัวชีวิตของพี่พีมเลยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากนะครับถึงเวลาต้องโหวตแล้วครับเชิญครับและคนที่ชนะในแบทเทิลครั้งนี้คือพิมพ์วสุครับโอโบครับไม่ใช่ว่าเราทำได้ไม่ดีนะครับแต่เราแค่ต้องไปรออยู่ในเรดโซนก่อนโอโบไม่ต้องเสียใจในวันนี้มันยากสำหรับพี่ๆทุกคนที่นี่มากๆแล้วมันยากสำหรับพี่เองเหมือนกันขอบคุณโอโบมากที่ทำสเตจดีๆให้พี่ดูวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอโบทำดีมากเลยอ่ะขอบคุณมากที่ตั้งใจมาตลอดนะคะขอบคุณครับเราเจอกันครับเชิญครับ พี่ปุงคอมเมนต์ทัดใจอยู่ครับ พี่ปุงพูดว่าโบเก่งมากก็ไม่เคยเห็นโบร้องดีขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณที่เป็นเด็กที่ตั้งใจมาตลอดครับ
ก็รักพิมพ์ เพราะว่าพิมพ์ก็ตั้งใจเหมือนกันในแบบของพิมพ์ แล้วก็ดีใจด้วยที่ชนะในมิชชั่น 4 ครั้งนี้ ขอบคุณโอโบมาก แล้วรู้ว่าโอโบก็ตั้งใจมากเหมือนกัน แล้วก็พี่ไม่อยากให้ใครแพ้ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาให้ได้นะ รอเซฟโอโบอยู่ หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับ รักนะ ผมว่าสมแล้วแหละที่แบบเรามาคู่กัน เพราะว่าเหมือนมันได้เรียนรู้จากกันจริงๆ คือพิมเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรก็ทำสมมติผมเตรียมสิ่งนี้มาแล้วพิมเตรียมสิ่งนี้มาแล้วมันไปได้กันละพิมแหวกปุ๊บผมแบบฟังบนสเตจผมแบบผมก็เลยแบบแหวกตามไปด้วยมันเลยทำให้แบบอยู่กับพิมผมต้องทำอะไรที่ท้าทายโบมากกว่าเดิมแบบมากๆเลยครับมันเลยทำให้มันตื่นเต้นสำหรับทั้งการซ้อมแล้วก็การขึ้นมาโชว์ครั้งนี้ครับมันเลยทำให้เหมือนมิชชั่นนี้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างในการแบบทำให้ผมโตขึ้นมากๆครับไม่รู้สึกว่าแบบโอโบไม่ดีกับพีมแต่รู้สึกว่ามันแค่มีอะไรบางอย่างที่แบบของพีมไปทัดใจดีเรคเตอร์มากกว่าส่วนอีกใจนึงก็รู้สึกแบบดีใจเพราะเหมือนเราไม่ได้แบบเป็นผู้ชนะมาตั้ง2มิชชั่นแล้วพอเราไม่ได้ชนะมาหลายมิชชั่นแล้วรู้สึกว่ารอบนี้เราชนะแล้วก็รู้สึกดีมีกำลังใจมากขึ้นเบสิก2 คนนี้แน่นมากเป็นคนมีของมาทั้งคู่รู้สึกว่าพี่ผลออเดอร์นะพี่ฮาร์ดก็เช่นกันคู่นี้น่าดูมากเพราะเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเซนเตอร์ก็ได้และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงการแบทเทิลคู่สุดท้ายคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างขุนพลกับฮาร์ดครับและคู่นี้นะครับจะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Dance พร้อมนะครับถ้าน้องทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start พอจะเดาได้อยู่แล้วว่าต้องเจอฮาร์ด คุณดูเป็นเซนเตอร์แล้วก็ฮาร์ดก็อยากเป็นเซนเตอร์เหมือนกันตั้งแต่เข้ารายการมาก็ค่อยๆสนิทกันเรื่อยๆแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องมาแบบแบทเทิลกันก็ค่อนข้างหนักใจอยู่หน่อยๆครับอยากเดบิวต์กับคุณฮาร์ดก็มองว่าตอนนี้คุณก็สามารถเดบิวต์ได้แล้วพอฮาร์ดต้องมาแบทเทิลกันเพื่อหาคนตกรอบแล้วต้องเป็นคุณจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันยากคู่แบทเทิลของพี่ฮาร์ดคือคุณพลครับตอนแรกคิดว่าพี่ขุนน่าจะคู่คนแบบอโปดูเป็นแบบชายออกมามีแบบเป็นแบบฟิลเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าพี่ผลออเดอร์นะพี่ฮาร์ดก็เช่นกันเบสิก2 คนนี้แน่นมากก็แบบเป็นคนมีของมาทั้งคู่แต่ว่าขุนพลมีประสบการณ์มาแล้วแหละฮาร์ดก็คือทุกอย่างครบหมดแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบยังไม่ปลดล็อกตัวเองด้วยความที่พี่ขุนเขาแบบชายสุดๆไปเลยรู้สึกว่าพี่ขุนก็น่าจะแบบเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์มากกว่าน่าจะชนะพี่ฮาร์ดได้จะรู้สึกว่าคู่นี้น่าดูมากเพราะเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเซนเตอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทำไมถึงจับคู่กันผมว่าฮาร์ดกับผมมีความคล้ายๆกันตรงเรื่องสกิลครับร้องได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เหมือนกันแบบความหลากหลายที่แบบไม่ได้ชัดไปสักทางเลยพี่ว่าขุนกับฮาร์ดร้องได้เต้นโอเคถ้าเจอกรุ๊ปหรือเจอเพลงที่ลงตัวก็อาจจะเป็นเซนเตอร์กันได้ Dream about you twice every day wish that I could see your face wanna think your days Come here nobody good boy come back nobody good boy come back I'm trying to hit the good boy come back เด็กๆหลายคนก็จะคิดว่าพี่ขุนทำดีมาตลอดเก่งมาตลอดเอาใครไปสู้กับพี่ขุนใครจะสู้ได้นะอันนี้คือฟีดแบ็กของเด็กๆพี่รู้สึกว่าจริงๆถ้าฮาร์ดทะลุอะไรบางอย่างได้พี่ว่าฮาร์ดจะทะลุไปไกลเลยก็
ก็เลยรู้สึกว่าการที่เอาฮาร์ดมาเจอขุนมันอาจจะเป็นการชาเลนจ์ฮาร์ดที่ดีเหมือนกันเพราะมันจะเป็นสิ่งที่การันตีแล้วบอกได้เลยว่าพี่ฮาร์ดจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่มันแอบวัดใจระดับหนึ่งแล้ววัดใจเรามากๆด้วยเราเห็นฮาร์ดตั้งแต่วันแรกแล้วเราบอกพี่ยงเลยวันแรกว่าคนนี้มีคาริสมาของความเป็นเซนเตอร์มันก็ยากสำหรับฮาร์ดเหมือนกันถ้าพูดตรงๆแต่ว่าฮาร์ดชอบทำงานหรือว่าอยู่กับคนที่เก่งกว่าอยู่แล้วไม่รู้ฮาร์ดรู้สึกว่ามันจะทำให้ฮาร์ดสามารถที่จะไปอยู่ระดับเดียวกับเขาได้เร็วของพี่ขุนเองสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากให้ขุนได้แบทเทิลกับฮาร์ดจริงๆอ่ะมันคือเรื่องของการทำทีมเวิร์กโดยที่ในเวลาทำงานคืองานในเวลาที่เป็นเพื่อนคือเพื่อนเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องของการทำงานในชีวิตจริงแหละพี่อยากให้ขุน respect ฮาร์ดในฐานะคู่แข่งเหมือนกันโจทย์ในการแบทเทิลก็คือโวคอลและแดนมันไม่ใช่โวคอลอย่างเดียวละไม่ใช่แดนอย่างเดียวละมันคือโวคอลและแดนโจทย์เพลงของพวกน้องก็คือUnderground ว้าวพอขึ้นมาฮาร์ดไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าคือฮาร์ดไม่ได้ฟังเพลงนี้บ่อยแต่คือรู้จักเพราะว่าแบบเพลงนี้ดังมากผมชอบเพลงนี้มานานมากๆผมเคยแบบนั่งฟังเพลงนี้แล้วอินมากๆพอรู้ว่าจะได้มาร้องเพลงนี้แล้วก็มาแดนซ์เพลงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำมันเป็นเพลงสากลพอมันเป็นเพลงสากลแล้วจะทำได้ดีไหมแล้วเพราะว่าฮาร์ดมีปัญหาเรื่องแบบสำเนียงด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งเราจะให้น้องร้องเวอร์ชันร็อกเดี๋ยวจะทำการ rearrange แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเดี๋ยวจะทำเวอร์ชันที่มีการเต้นเข้าไปด้วยอาจจะมี dance break เพิ่มขึ้นมาอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะเดี๋ยวน่าจะ rearrange แบบใหม่ฮาร์ดอยากลองร้องเพลงร็อกมานานมากแต่ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนุกดีครับเขาจะทำให้เป็นเพลงร็อกอะฮะมันจะมีความกรันช์ก็คือแบบเหมือนเสียงคูดๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าถนัดกับสิ่งนี้อยู่ครับเพราะว่าตอนโชว์เคสได้ทำสิ่งนี้บ่อยด้วยแล้วก็เจ็บคอมากแต่ก็รู้สึกว่านั่นแหละเจ็บคอในวันนั้นได้เอามาใช้ในวันนี้ครับอยากให้นำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองเราไม่ได้อยากให้น้องมาเพอร์ฟอร์มแล้วเหมือนกันนะมันต้องเป็นตัวของฮาร์ดกับตัวของคุณเองอย่าอยู่ที่เดิมอะไรที่ไม่เคยทำลองทำมันชาเลนจ์ตัวเองดังนั้นอันนี้อยู่ที่พวกน้องดีไซน์ว่าพวกน้องอยากดีไซน์ยังไงแต่สุดท้ายต้องมีความเป็นแบทเทิลมากกว่าโชว์นิดเล็กถ้าสมมติน้องจะบอกว่าเต้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของโชว์ดังนั้นแบทเทิลร้องก็ต้องเป็นแบทเทิลจริงๆจุดอ่อนผมคือเรื่องไอเดียเต้นผมเป็นคนที่เต้นได้แต่ต้องมีท่าให้อะไรเงี้ยแต่ฮาร์ดเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขาคิดเรื่องเต้นได้ดีสิ่งแรกที่ฮาร์ดเวิร์กเลยคือเรื่องร้องเรื่องคีย์คอยถามคนตอนนั้นแทบจะทั่วบ้านเลยแบบจะถามแบบเรื่องสำเนียงบ่อยมากว่าแบบมันออกเสียงยังไงต้องเชื่อมคำยังไงเว้นจังหวะยังไงให้ฟังแล้วดูไม่แปลกอะไรเงี้ยI worked my whole life to get high, just to realize everything I need is on the ground. My world's been hectic, seems electric, and I'm waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message, let you know that every single minute I will watch you, I regret it. Every day, every night, I've been thinking about getting you and I. ที่ขุนส่วนการร้องอ่ะค่อนข้างจะยากกว่ามันดูแบบเทคนิคเยอะกว่าแหละถ้าพูดกันตามตรงดังนั้นจริงพี่ฮาร์ดจะต้องสู้ด้วยไดนามิกหรือสู้บางอย่างตั้งแต่ต้นอ่ะไม่งั้นมันจะถูกกลบจากพี่ขุนตรงท่อนเวอร์ส2ได้ถ้าอาจจะต้องไปปรับอะไรยังไงไหมหรือว่าจะต้อง strict dynamic เพิ่มขึ้นไหมเนี่ยต้องมาลองไปดูอีกทีนึงคือเหมือนเมื่อกี้พี่ฮาร์ดมาด้วยอินเนอร์ที่ร้องแล้วก็เราแบ่งกันคนละครึ่งเพลงกันกับขุนอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยให้ปรับ mindset ใหม่ว่าเราแบทเทิลของเรามันก็ต้องเลิศของเขามันก็ต้องเลิศอะไรอย่างเงี้ยหรอไหมเมื่อกี้ดูแบบไม่ค่อยสู้กันอะสามคีย์ไปหน่อยเราเดี๋ยวแต่ว่าเราแข่งเสร็จแล้วเราสามคีย์เหมือนเดิมนะหลังจากนั้นฮาร์ดเลยเวิร์กเรื่องร้องแบบมากขึ้นตอนแรกก็เยอะแล้วแต่อันนี้ก็คือแบบเยอะขึ้นไปอีกเลยฮาร์ดไม่ได้มีความหมายของคำที่ร้องออกมาว่าคำนั้นฮาร์ดรู้สึกอะไรอยู่แต่ตอนนี้ฮาร์ดร้องให้เนื้อถูกคีย์ถูกเมโลดี้ถูกแต่ไม่ได้มีความรู้สึกในคำนั้นๆถ้าเกิดฮาร์ดมีความรู้สึกในคำนั้นๆแอคชั่นบอดี้แลงเกจต่างๆออกมามันจะออกมาเองคือถ้าทำเรื่องร้องได้จนเขาไม่สามารถเปรียบเทียบเรื่องร้องได้ขนาดนั้นแล้วพอถ้าสมมติว่าเขาไปเปรียบเทียบเรื่องเต้นฮาร์ดก็อาจจะมีโอกาสชนะของฮาร์ดรู้สึกว่าสำหรับผมคือค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะร้องดีกว่าเขาตอนนี้ก็จริงความรู้สึกนะฮะแต่ถ้าเพอร์ฟอร์มเขาดีกว่ามันก็อาจจะทำให้ภาพรวมดูไปทางเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรับเรื่องเต้นค่อนข้างเซอร์ไพรส์พี่ฮาร์ดของพี่ฮาร์ดดูน่าสนใจแบบอย่างเงี้ยมันโชว์ให้เห็นมันก็เลยรู้สึกว่าโหคนนี้เขาดูมีการแบบโชว์ออฟตัวเองออกมาในสไตล์ที่เขาทำพี่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนคนนี้แอบดูดสายตาได้มากกว่าแต่แค่ว่ามันมาตอนต้นแต่ตอนปลายมันดูแผ่วๆมันดูทิ้งไปรู้สึกว่าตอนเต้นตอนนั้นฟิลมากฟิลแบบไม่ได้รู้สึกเครียดไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แล้วก็รู้สึกแบบเป็นตัวเองพอเห็นฮาร์ดเต้นอ่ะมันดูเป็นฮาร์ดคนใหม่อ่ะฟีลแบบฮาร์ดที่มั่นใจกว่าเดิมอะไรเงี้ยพี่ขุนเป็นคนที่ใช้ร่างกายดีแล้วมีความคล่องตัวแหละแล้วก็เต้นได้ค่อนข้างโอเคด้วยแต่แค่ว่ามันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าอย่างพอพี่ขุนเต้นอ่ะพี่ขุนจะเต้นกับมูฟเมนต์เนาะกับท่าแต่ว่าไม่ค่อยโชว์อารมณ์ออกมาให้เห็นมันเลยเหมือนขาดคำว่าโชว์ออกมานิดนึงรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยังไม่ค่อยหลอมไปกับตัวท่าอะไรเงี้ยสิ่งที่ยากสำหรับผมคือความแบบว่าต้องแบบเขาเรียกอะไรบาลานซ์เวลากับการซ้อมก็วันที่เพิ่งแบบได้อัปเดตบีทมาฮาร์ดก็เลยแบบมีเวลาตรงนั้นในการแบบคิดท่าอะไรอย่างงี้ให้มันแบบเป็นตัวเองแล้วก็ดูดีแต่ว่าเหมือนขุนไม่ค่อยได้มีเวลาแล้วเมื่อคืนก็น่าจะต้องคิดจนดึกดันไม่สบายด้วยช่วงไม่ถึงอาทิตย์ก่อนจะโชว์ฮะแล้วท่ามันก็ยังดันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยตอนนี้ผมเหมือนแบบต้องเหมือนแบบเอาชนะตัวเองให้ได้กับเวลาที่มีน้อยเหมือนฮึดขึ้นมาสู้อะตี 2 ตี 3ผมก็นั่งแบบคิดท่าแล้วก็ส่งให้ครูดูอะไรเงี้ยฮะหรือหนูเพิ่งมาใช่ไหมแล้วก็ต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหมพี่อยากปรับท่าให้ถึงคนแต่ไม่รู้จะน้อยแล้วมีเวลาไหมท่าโซโล่หนูอ่ะยังไม่รอดกับพี่ตอนนั้นเหมือนครูเจด้าก็แบบค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องท่าเต้นของผมส่วนฮาร์ดก็คือดุมากตอนนั้นแบบดูเหมือนเสือที่จะมาล่าเหยื่อรู้สึกเครียดแล้วคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยถามว่าแบบคือถ้าเครียดหรือว่าแบบมีเรื่องอะไรแบบเล่าให้ฟังได้อะไรเงี้ยอย่างน้อยคือต่อให้จะช่วยแก้ปัญหาให้ไม่ได้อย่างน้อยก็แบบรับฟังได้แล้วพอแบบคุยกันก็เข้าใจขุนมันมากขึ้นครับผมชอบฮาร์ดอย่างหนึ่งคือเหมือนฮาร์ดก็แบบว่าไม่ได้เทคว่ามันเป็นการสู้อะแต่มันเป็นการทำงานด้วยกันแล้วแบบทำให้มันเป็นโชว์ที่แบบว่าคนจะจำให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมชอบคำนั้นของฮาร์ดมากเรารู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำต่อให้มันแบบทำให้ได้อะไรเงี้ยแบบถ้าฮาร์ดอยากจะเดบิวต์ด้วยกันฮาร์ดต้องชนะขุนให้ได้ยังไงก็ไม่ยอมฮาร์ดแน่ๆเราจะทำให้ 65% ของเรากลายเป็น100% ที่สู้ฮาร์ดได้ไม่มีทางท่านคิดว่าขุนไม่มีทางอ่อนข้อให้อยู่แล้วกลัวตกรอบสู้ด้วยทุกอย่างที่ฮาร์ดมีแล้วก็พอมั่นใจท่านคิดว่าฮาร์ดต้องมั่นใจก่อนว่าฮาร์ดสู้ได้ฮาร์ดถึงจะสู้ได้ I've been magic, it's fantastic. Just sit up, warm in the mattress. ตอนนี้อินเนอร์เราคือดุยัง และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงการแบทเทิลคู่สุดท้ายคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างขุนพลกับฮาร์ดครับน้องๆทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลง On the Ground ของ Rosé และคู่นี้นะครับจะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Dance ขุนพลฮาร์ดพร้อมนะครับถ้าน้องทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start
Oh yeah, oh. My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a match, but find it when you want it, suddenly you have it. You find out that you go just plastic. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I worked my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I worked my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the everything I need to. My world's been hectic, seems electric, but I've been waking up with your voice in my head, and I try to send a message and let you know that every single minute I'll be without you, I regret it. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I work my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on, everything I need is on the ground. It now, but I figure it out. Everything I need is on the ground. Just drop by your house, so far from you now, but I figure it out. Everything I need is on, everything I need is.และนี่คือ On the Ground โดยขุนพลและฮาร์ดนะครับ อยากพักหายใจกันก่อนไหมฮะ นิดนึงก็ดีฮะ โอเค น่าจะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้น้องๆทั้งสองคนนะครับพูดความรู้สึกสั้นๆสำหรับโชว์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ใครหายหอบก่อนเชิญครับ มิชชั่น4มิชชั่นนี้เป็นสำหรับผมมันไม่ใช่การแบทเทิลฮะมันคือผมรู้จักฮาร์ดมากขึ้นนะฮะมีวันหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่น่าจะทำได้แน่เลยแบบมิชชั่นเนี้ยผมนั่งเปิดใจคุยกับฮาร์ดนะฮะว่ารู้สึกว่าตอนนี้แบบจากตอนแรกที่รู้สึกมั่นใจกับมิชชั่นนี้มากๆมันกลายเป็นว่าเบื้องหลังคือเรามีการป่วยด้วยแล้วแบบว่าหลังๆมาเราเริ่มเครียดพอเราหายไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมามันเหมือนแบบเราตามฮาร์ดไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมิชชั่นที่สนุกมากๆอย่างหนึ่งคือฮาร์ดแฟร์กับผมมากๆคือเขาช่วยผมตลอดเลยไม่ว่าจะแบบว่าเรื่องเต้นเรื่องการคิดท่าอะไรเงี้ยคือรู้สึกขอบคุณฮาร์ดตัวนี้มากๆคือแบบเราแบบ
รู้สึกโล่งใจที่อยู่กับยูอะก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแบบว่า เราจะรอดไม่รอด ใครจะเป็นยังไงก็ขอให้ปลายทางเราได้อยู่ด้วยกันครับ ขอบคุณคุณพลมากนะครับ มาถึงฮาร์ดแล้ว มาซะซึ้งเลย ก็จริงๆเขาเองก็มีเรื่องให้เครียดเยอะในช่วงนี้ แล้วก็เวลาก็มีน้อยครับฮาร์ดก็เลยขออนุญาตครับคือบอกมันตรงๆเลยว่าแบบมึงมีอะไรก็แบบบอกกูได้ทุกเรื่องคือต่อให้เป็นคู่แข่งกันจริงๆแต่ว่ากูรู้สึกว่ายังไงมิตรภาพสำหรับกูมันก็สำคัญกับผลแพ้ชนะขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากนะครับต่อไปน่าจะเป็นหน้าที่ของพี่ๆทีมเกสก่อนครับหาลองดีมากโดยท่อนเปิดทุกอย่างการเพอร์ฟอร์มการแสดงสีหน้าท่าทางอินเนอร์ทุกอย่างชายนิ่งมากๆตอนนั้นบนเวทีทำได้ดีมากติดอย่างเดียวครับตอนที่มันเปลี่ยนดนตรีเนาะไปเป็นร็อกนิดหน่อยพี่รู้สึกว่ามันเราติดแบบเกินไปนิดมันทำให้คือถ้ามันมาแบบบางลูกผมรู้สึกว่ามันจะพอดีแต่ตอนนี้มันอาจจะติดกันไปในหลายๆห้องมันติดกันไปหน่อยมันเลยทำให้ฟังไม่สบายนิดหนึ่งฟังไม่ลื่นนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าตอนพาเต้นคือว้าวโลกแตกไปเลยใช่ครับเป็นคนใช้บอดี้ได้ดีมากๆส่วนขุนพลตอนเราลองท่อนเวิร์สตอนแรกรู้สึกไม่ค่อยส่งแต่พอมาอยู่ด้วยกันนะครับเหมือนเป็นท่อนที่มันเต้นคู่หรือว่าร้องคู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยความperformance ณตอนนั้นด้วยคาริสมาต่างๆมันออกมาได้ดีกว่าฮาร์ดตอนนี้ก็คือฮาร์ดเปิดได้ดีแล้วคุณพลจบได้ดีเลือกยากครับขอบคุณไนซ์มากนะครับต่อไปบิลกินเชิญครับผมว่าเป็นหนึ่งในโชว์ที่ผมประทับใจมากจริงๆแล้วสำหรับการคอมเมนต์ในเรื่องของ vocal และ dance นะผมรู้สึกว่าทั้งสองคนนะมีสกิลที่ดีและสำหรับผมรู้สึกว่ามันครบอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรในเชิงเทคนิคมากเพราะว่าทั้งสองคนดูมีเทคนิคที่แข็งแรงอยู่แล้วเลือกใครก็ได้ไม่อายรู้สึกว่าทั้งสองคนแบบเก่งสุดๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับจะเลือกคนที่รู้สึกว่ารู้สึกมากที่สุดชัดที่สุดสำหรับโชว์ที่ดูแล้วกันครับผมขอบคุณบิลกินมากนะครับต่อไปทีมดีเรคเตอร์เริ่มจากพี่อั้นเลยครับเชิญครับพี่ถ้าสังเกตดูดีๆนะมันเป็นแบทเทิลที่หันหน้ามาปะทะกันน่ะน้อยกว่าคู่อื่นๆเลยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่แบทเทิลกันมากกว่าหลายๆคู่เลยด้วยซ้ำมันมาสู้กันด้วย energy แล้วมาสู้กันด้วย inner ด้วยการถ่ายทอดอารมณ์ด้วยพลังอ่ะฮาร์ดคือสายตาตอนเปิดมาสายตาฮาร์ดจ้องมองนี่คือแบบเดือดแล้วอ่ะแค่ตาก็เดือดแล้วอ่ะแล้วตอนที่จะเข้าช่วงเต้นอ่ะปึ๊บพี่กับพี่ปุงกรี๊ดพร้อมกันครับกรี๊ดยังไงอีกแล้วเหรอ กรี๊ดในใจครับพี่ขุนอันนี้พูดแล้วเหมือนจะเวอร์นะแต่พี่รู้สึกจริงคือฉาก CG ข้างหลังอ่ะจริงๆมันเป็นภาพ abstract ใช่ไหมแต่ตอนพี่ขุนโชว์อ่ะมันมีแวบหนึ่งพี่เห็นมันเป็นรูปเสือคือมันออร่ามันออกมาจนมันแบบมันเหมือนในการ์ตูนอะที่มันแบบออร่ามันออกมาแล้วเห็นมีเสืออยู่ข้างหลังอะเป็นปราณไทเกอร์ มันอาจจะดูเวอร์แต่พี่รู้สึกมันเห็นอย่างนั้นจริงมันเห็นแวบหนึ่งขึ้นมาจริงๆทั้งคู่ถ้ามันมาด้วยฟีลลิ่งมันไม่ได้ขนาดนี้มันจะไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันแบทเทิลได้ขนาดนี้หรอกทั้งสองคนมันแบบเดือดมากจริงสนุกมากครับขอบคุณครับ เหมือนกับเรากำลังดูการปะทะกันของเหลียงเฉาเว่ยและหลิวเตอหัวในหนังเรื่อง Internal Affair ขุนพลนี่ตอนนี้คือแบบเราไม่ question ขุนพลอีกแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่เจอกันครั้งแรกตอนนี้ขุนพลเหมือนแบบพระเอกตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้อาจจะรู้สึกว่าในท่อนร้องแรกขุนพลอาจจะแบบทำให้เราสะใจได้กว่านี้อีกนิดนึงแต่ที่เหลือแบบไม่ได้ติดอะไรเลยส่วนฮาร์ดก็รู้สึกว่าวันนี้ตกใจว่ามันฮาร์ดมันเอาจริงแล้วมันไปเข้าห้องการเวลาอะไรมาวะ สู้ได้ดีมากจริงๆอ่ะวันนี้ผมทำบีทเนี้ยตอนทำอ่ะแล้วก็นึกภาพ
ตอนนี้สิ่งที่มันโชว์มันเกินกว่าที่ผมคิดไปอีกอะแล้วเมื่อกี้ตอนดูคือใจสั่นมากแบบว่าโคตรเด็ดขาดสุดยอดครับทั้งคู่ขอบคุณครับครับ คู่นี้เป็นคู่ที่แบบรอดูจริงๆเพราะว่าตั้งแต่ดูซ้อมแล้วรู้เลยว่าแบบเดือดแน่ๆอันแรกเลยชื่นชมขุนพลมากๆน้องไม่สบายเจอครั้งที่1ขุนพลเป็นยังไงบ้างทรงๆครับครั้งที่2มาเพอร์ฟอร์มให้ดูเราเห็นว่าน้องยังทำได้ไม่ดีแล้วก็มีความเครียดน่าจะเครียดทั้งเรื่องของฝึกร้องด้วยแล้วก็มันเป็นเต้นด้วยก็พยายามแชร์กันต่างๆแล้วก็ในใจเราคิดตลอดว่าขุนพลสเตจนี้ยากแน่ๆเพราะว่าเวลาน้อยแต่จะบอกว่าวันนี้สิ่งที่ขุนพลทำไม่ได้ลดมาตรฐานความเป็นขุนพลเลยส่วนฮาร์ดคล้ายๆกับพี่โฟเลยเพราะว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของฮาร์ดที่ค่อนข้างตกใจฮาร์ดเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอสเตจนี้ฮาร์ดได้ใจพี่มากๆแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นฮาร์ดมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ พี่อะรู้สึกว่าเห็นความกังวลบางอย่างในขุนพลในน้ำเสียงหรืออะไรที่รู้สึกว่ามันมีความเหมือนไม่กล้าใส่สุดบางอย่างในการร้องนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเพราะไม่สบายด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าโชว์เนี้ยก็ยังเป็นโชว์ที่มันน่าประทับใจมากๆเหมือนเดิมคือมันแค่เราบังเอิญรู้ว่าเคยได้ยินตอนที่ไดเรคเตอร์เช็คว่ามันมีบางเทคนิคที่ขุนเคยทำได้แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้ยินนะคะก็เลยรู้สึกเสียดายนิดหน่อยในจุดนี้ส่วนของพี่ฮาร์ดนะคะตกใจเหมือนกับพี่โฟพูดว่าแบบเมื่อกี้ยังถามพี่อันว่าฮาร์ดเขาไปอะไรมาจากไหนเนี่ยคืออยู่ดีๆใช่เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ว่าสิ่งที่ฮาร์ดเคยขาดมากที่สุดเลยอะคืออินเนอร์อยู่ดีๆฮาร์ดก็คือดีขึ้นมามากๆในเพลงนี้นะคะแล้วก็เหมือนพี่เข้าใจฮาร์ดเลยว่าฮาร์ดจะรู้สึกว่าแบบต้องมาสู้กับขุนพลแล้วรู้สึกประทับใจที่ฮาร์ดแบบสู้แล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่กดตัวเองแต่กลับทำให้เป็นแรงผลักดันได้นะคะแล้วก็การร้องก็ร้องได้ดีก็จะมีแบบรู้สึกว่ามันล้นนิดหน่อยในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเพอร์ฟอร์มของฮาร์ดวันนี้มันน่าประทับใจมากคือจริงๆอยากบอกว่าโชว์เนี้ยมันเป็นโชว์ที่พวกเราตื่นตาตื่นใจมากพอมันเป็นแบทเทิลก็อาจจะต้องเลือกสักหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สามารถเลือก2คนในครั้งนี้ได้ค่ะครับในส่วนหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปจริงๆขุนพลเองไม่ได้เป็นเซนเตอร์มาเพราะเขาเป็นขุนพลน่ะแต่จริงๆขุนพลเป็นเซนเตอร์ได้เพราะความพยายามของเขาแล้วการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วมีวินัยมากๆเขาทำด้วยแอคชั่นที่เขาพยายามมาตลอดแล้วเขาละทิ้งเพื่อจะได้บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาโดยง่ายแล้วเรา appreciate สิ่งนั้นขุนพลเราเห็นอยู่เสมอว่าขุนพลต้องสละอะไรหลายๆอย่างมากเพื่อมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วบางคนอาจจะไม่ได้เห็นตรงนั้นเพราะเขาเห็นเบื้องหน้าของขุนพลที่ได้ไปแล้วแต่จริงๆแล้วขุนก็พยายามอย่างหนักกว่าจะได้ตรงนี้มาเหมือนกันสิ่งที่เราเห็นมาตลอดคือการไม่ทะลุของฮาร์ดแล้ววิธีอะไรล่ะที่มันจะอยู่ในเกมการแข่งขันนี้แล้วมิชชั่นนี้น่าจะเป็นมิชชั่นที่พิสูจน์ตัวฮาร์ดแล้วกันว่าฮาร์ดจะสามารถ survive และเป็น survival ที่แท้จริงได้หรือไม่อยากจะบอกน้อง2คนว่ามันสักเซสมากๆในเวทีนี้แล้วเราภูมิใจในน้อง2คนมากขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทั้งทีมเกสและทีมไดเรคเตอร์ทุกคนนะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญโหวตครับและนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง7คนนะครับและผู้ชนะในครั้งนี้ฮาร์ดครับทีมเกสกับทีมไดเรคเตอร์มีอะไรจะพูดไหมครับจะบอกว่าไม่ต้องเสียใจทั้งสิ้นมันโคตรสมศักดิ์ศรี
เก่งมากทั้ง2 คนขอบคุณมาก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 ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณขุนพลมากเช่นกันนะครับ พี่ก็เชื่อว่าถ้าไม่มีขุนพลโชว์นี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้แน่นอน เจอกันที่เรดโซนครับเชิญครับ และในคู่นี้เราก็ได้วินเนอร์ของเราแล้วเนาะฮาร์ดตอนนี้ฮาร์ดรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ตัวเองได้เป็นผู้ชนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจ แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณขุนพลด้วยครับ คือถ้าไม่มีขุนพลฮาร์ดว่าฮาร์ดก็ทำโชว์นี้ไม่ได้เหมือนกัน พี่ปุงครับ ถ้าทำได้ฮาร์ดรู้สึกว่าฮาร์ดได้รับความช่วยเหลือจากพี่ปุงเยอะมาก ไม่ว่าจะทั้งแนะนำการร้องสำเนียงภาษาอังกฤษขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์ทุกคนด้วยที่คอยแนะนำแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นคำแนะนำฮะเก็บเอามาปรับปรุงอยู่ตลอด ขอบคุณครับ ขอบคุณฮาร์ดเองมากเช่นกันนะครับผมที่เป็นฮาร์ดแบบที่ทะลุสักทีเจอกันในมิชชั่นต่อไปครับขอบคุณครับ เอาจริงเลยก็เขาก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบเหมือนเพื่อนเราสมเด็จอะดูเพื่อนในจอตอนเนี้ยคือแบบภูมิใจอะ และตอนนี้นะครับในมิชชั่นที่ 4 การแบทเทิลของน้องๆเทรนนีทั้ง 12 คู่ได้จบลงแล้วครับอยากจะให้พี่ๆทีมเกสทั้ง 2 คนนะครับฝากอะไรถึงน้องๆทั้ง 24 คนด้วยบิลกินเชิญก่อนเลยครับเป็นวันที่ผมสนุกมากๆเลยนะรู้สึกว่าได้มาดูน้องๆที่เคยเจอกันมาแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายบางคนก็ไม่เคยเห็นความสามารถในมุมนี้บางคนเคยเห็นแล้วรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นอีกไปอีกไกลเลยจากที่เราเคยเห็นในวันนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกๆคนสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความตั้งใจการเตรียมตัวเราเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าทุกๆคนชนะคือใจคือทุกคนเต็มที่แล้วทุกคนใส่เต็มร้อยผมก็ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความรู้สึกเหล่านั้นกลับบ้านไปด้วยแล้วมันก็กระตุ้นตัวผมเองด้วยนะดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสเตจในวันนี้ครับผมขอบคุณบิลกินนะครับไนซ์เชิญครับก่อนอื่นผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นเกสในวันนี้รู้สึกเครียดครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนทั้ง24คนมี potential มากๆทุกคนเลยทุกคนเก่งมากจริงๆแล้วการตัดสินมันเลือกยากจริงๆอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับคนที่แพ้ในวันนี้หรือว่าชนะในวันนี้มันเป็นแค่นาโชว์วันนี้ครับมันไม่ได้แปลว่ายูจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้แล้วหรือว่าความพยายามที่ยูทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า
มันไม่มีความพยายามไหนที่ทำมาแล้วมันสูญเปล่าทั้งนั้นนะครับอย่าหยุดพัฒนาเศร้าได้แต่ว่าลุกขึ้นมาให้ไวแล้วก็ move on แล้วไปต่อสู้ๆครับขอบคุณทีมเกสทั้ง2คนอีกครั้งนะครับที่วันนี้มาให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆในมิชชั่นที่4 Battle นี้นะครับแล้วเจอกันครับบิลกินพุทธิพงษ์และ Night Atlas ขอบคุณครับมาถึงพี่ๆทีมดีเรคเตอร์ของเรานะครับตอนนี้อยากบอกว่าหน้าที่ของพี่ๆยังไม่จบนะครับตอนนี้น้องๆทั้ง12คนที่อยู่ใน Red Zone ยังรอการตัดสินจากพี่ๆอยู่เชิญพี่ๆปรึกษากันเพื่อเลือกเซฟน้องๆผมขอยกความหนักใจไว้ให้พี่ๆนะครับเชิญครับน้องเทรนนีทั้ง12คนใน Red Zone จะมีครึ่งหนึ่งหรือ6คนไม่ได้ไปต่อครับและตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของมิชชั่นที่4 Battle ทีมดีเรคเตอร์ทุกคนกำลังจะต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดใน 789 Survival ครับนั่นคือการตัดสินว่าใครจะได้ไปต่อหรือใครจะตกรอบครับตอนนี้ทางขวามือของผมครับมีเทรนนีที่ผ่านเข้ารอบแล้ว12คนได้แก่ Next ภูทัชชัยอโปชีสจินวุกมาร์คอเล็กซ์จังเฟรมไทยพีวัสุและฮาร์ดครับและทางซ้ายมือของผมนี้คือน้องๆเทรนนีทั้ง12คนที่อยู่ใน Red Zone มินแมดด็อกเจเอเพชรคอปเปอร์จีซังอลันออตโตยูวาตานาเบโอโบและขุนพลครับจากน้องๆเทรนนีทั้ง12คนใน Red Zone นี้นะครับจะมีน้องเทรนนีครึ่งหนึ่งหรือ6คนไม่ได้ไปต่อครับซึ่งนั่นแปลว่าใน Red Zone จะมีคนที่ถูกเซฟเพียงแค่6คนครับและตอนนี้ผมมีรายชื่อของน้องๆทั้ง6คนที่ได้รับการเซฟจากทีมดีเรคเตอร์เรียบร้อยแล้วครับคนแรกที่ทีมดีเรคเตอร์เซฟครับคนแรกนั่นก็คือโอเคครับพี่ดีเรคเตอร์ก็เป็น12คนที่ผ่านเข้ารอบมาเรียบร้อยเมื่อกี้เนาะรอบนี้มันเป็นรอบแบทเทิลเนาะแล้วตั้งแต่มิชชั่น1จนถึงมิชชั่น4มาครับมันค่อนข้างพิสูจน์เรื่อง performance ไปแล้วทีนี้เราจะมาหา6คนที่น่าจะเป็น6คนที่น่าจะไปสู่กลุ่มเดบิวต์7หรือ8หรือ9คนที่มีเคมีลงตัวที่สุดนะครับดังนั้นการพิจารณามันอาจจะดูที่เคมีบวกกับหลายๆครั้งในภาพรวมที่ผ่านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆเอางี้ดีไหมผมว่ามันยากลองเอาคนหนึ่งที่พี่ๆเห็นว่ามันน่าเอกฉันท์ที่สุด คือเขาเหมาะสมวันนี้ก็ไม่ใช่เขาทำไม่ดีเขาก็ยังได้มาตรฐานเหมือนที่บอกไปยังเชื่อว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นของภาพรายการนี้คนแรกนั่นก็คือขุนพลเชิญครับโดนเรียกชื่อมามันฟีลแบบมันก็รู้สึกโล่งใจที่ได้กลับมาแต่แค่ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากกลับไปที่เดิมหมายถึงว่าที่เรดโซนอีกแล้วเนี่ยคือด้วยกติกาแบทเทิลมันทำให้มันต้องมีคนแพ้1คนเอาจริงเขาไม่ได้พลาดเลยและที่ผ่านมาเขาก็ทำดีมาตลอดเพราะฉะนั้นก็คือเอกฉันท์คนที่2ที่ทีมดีเรคเตอร์เลือกเซฟนั่นก็คือคอปเปอร์เชิญครับ
ก็อยากจะบอกพี่ๆว่าขอบคุณครับที่เซฟเปอร์เข้ามาก็จะให้โอกาสครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนก็จะทำให้พี่ๆเห็นว่าเปอร์ก็สามารถใช้ได้มีใครที่คิดว่าน่าจะเข้าตายไหมฮะน่าจะเป็นคอปเปอร์ปะคะเพราะว่าเรื่องร้องเรื่องเสน่ห์จริงๆแล้วหนูมองว่าเปอร์ทำดีมากอยากให้10ทั้งคู่จะเห็นผมนึงเปอร์ไม่เคยทำพลาดเลยตั้งแต่ทุกมิชชั่นเว้ยมิชชั่น1คือร้องดีมากลิมิตเบรกก็คือดีมากมิชชั่น2ร้องเพลงเลือกกูบีก็ดีมากมิชชั่น3ร้องเพลงกับกูเพื่อนจิกจินก็ทำหน้าที่ของฟังก์ชันนั้นได้ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเรื่องร้องต้องให้เขาอะเทรนนีคนที่ 3 ที่ทีมไดเรคเตอร์เซฟนั่นก็คือเอเชิญครับตั้งแต่แพ้ชีทแบทเทิลมาก็คิดว่าน่าจะตกรอบแล้วรู้สึกตกใจมากไม่แน่ใจว่าสมควรโดนเซฟกันมาหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่รู้สาเหตุที่โดนเซฟแต่ว่ารู้สึกว่าสาเหตุหลักๆสาเหตุหนึ่งเพราะว่าเรื่องเคมีของ AA กับอีก12คนที่ผ่านไปแล้วแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่กลุ่ม A หรือกลุ่ม B เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าอยู่กลุ่ม B มาตลอดเป็นสายน่ารักแต่ว่าพี่ยงเคยบอกว่ามีบางคนที่พิเศษแล้วอยู่ได้ทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เลยก็คิดว่า AA ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ครับเพราะฉะนั้นผมต้องถามว่ามีใครค้านหรือเปล่าหนูยกชีทแต่หนูอยากเลือก AA เหมือนกันเพราะว่า AA เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าวันนี้มันเป็นการประกวดร้องเพลงที่แบบจบวันนี้เลยแล้วเลิกไปเลยก็อาจจะแบบยังแพ้พี่ๆแต่ว่าถ้านี้เราออดิชั่นนะคะหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเด็กที่คาริสมาขนาดนี้หนูว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะในรายการแต่ว่าหนูรู้สึกว่าคือเขาเป็นคนที่เฉยๆนิ่งๆมันเลยอาจจะแบบต้องแคร็กอีกหน่อยนึงให้เขาแบบออกมาแต่ว่าครั้งล่าสุดหนูเห็นว่าเขาแบบเขาเริ่มทะลุแล้วนะที่ชอบอีกอย่างคือความคาริสมาของ AA มันมีมิติมันไม่ใช่แค่ว่าสดใสมันมีความเท่อยู่ข้างในใช่ถ้าไม่มีรอบแบทเทิลนี้จะไม่รู้สึกว่าอยากจะเซฟ AA ต่อไปเป็นเทรนนีคนที่ 4 ที่ทีมไดเรคเตอร์เลือกเซฟนะครับเทรนนีคนที่ 4 ที่ได้รับการเซฟคืออลันเชิญครับตอนที่พี่ต่อเรียกชื่อผมไปผมก็แบบ โล่งมากๆแต่พอมองไปรอบๆตัวเองผมก็แบบรู้สึกแน่นอกครับแบบเพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัวผมก็สมควรมากๆที่จะได้ข้ามไปเหมือนกันบางคนในความคิดเห็นผมแล้วแบบมากกว่าผมด้วยซ้ำเจขอเซฟอลันได้ไหมคะยังเชื่อในตัวน้องแล้วก็รู้สึกน้องเป็นคนที่น่าจะเป็นหัวหน้าทีมได้เป็นคนมีสมาธิวันนี้อาจจะพลาดเนาะแต่แบบรู้สึกเชื่อในตัวเขาแล้วก็ชอบเพอร์ฟอร์มเขาคิดว่าพัฒนาต่อได้เชื่อในคนนี้เสมอถ้าในภาพรวมที่เราจะเข้าไปเป็นศิลปินอย่างเงี้ยอลันเนี่ยร้องก็พอร้องเสียงหลบเสียงเต็มร้องได้หมดแล้วก็เต้นก็มี energy แล้วก็ที่สำคัญอลันเป็นคนมีวินัยขยันต่อไปเป็นเทรนนีคนที่ 5 ครับคนที่ 5 ที่ทีมไดเรคเตอร์เลือกเซฟนั่นก็คือตอนนี้เหลืออยู่แค่2 ที่ครับคนนี้ว่าไงสมมติที่มินนะหนูว่าหนูเป็นคนที่หนูไม่เคยกังวลว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าทำได้ทุกอย่างเพชรก็แรปได้ดีนะผมว่าทุกคนวันนี้ดูเขาก็ชอบเขาอยู่แหละจริงๆยูเสียงเพราะมากเลยถ้าเรื่องร้องจริงๆมิชชั่นแรกๆจีซังก็โดดเด่นมาตลอดโอโบตั้งใจมากๆผมให้คะแนนความตั้งใจสูงนัดดอกเนี่ยก็จากที่แบบเคยเจอเขาร้องไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าพอรายการเนี้ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็แบบเก่งขึ้นเร็วมากเลยค่ะเจว่าเจเป็นคนมีคาแรคเตอร์เวลาเพอร์ฟอร์แมนซ์ออนสเตจที่น่าสนใจมีออโต้ก็ได้นะเรื่องเต้นงั้นของวันนี้ขอคนนี้ขอเสนอคนนี้ก่อนค่ะคนที่ 5 ที่ทีมไดเรคเตอร์เลือกเซฟนั่นก็คือโอโบเชิญครับก็ไม่ได้คิดว่าโบจะโดนเซฟจริงๆมันก็มีคนอื่นที่ทำดี
แต่การที่โบโดนเซฟมันก็เป็นไซน์ว่าแบบเขาคงเห็นอะไรในตัวโบแหละโบก็คงเป็นเด็กคนเดิมที่แบบก็พยายามแล้วก็ตั้งใจในแบบของโบให้ได้มากที่สุดโบเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบทำได้ดีแล้วก็ไม่ผิดพลาดเป็นคนที่ทำอะไรแบบแทบจะไม่เคยผิดพลาดเลยแล้วก็เขาตั้งใจเปล่า ใช่เขาตั้งใจมาก ไม่ติดที่จะเป็นโอโบเลยเพราะว่ารู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วก็ชายมากวันนี้ ผมว่าโอโบถ้าถูกเจรไนนิดนึงในเรื่องของความล้นบางอย่าง จริงๆโอโบน่าสนใจมาก มาถึงเทรนนีคนสุดท้ายครับเทรนนีคนสุดท้ายที่ทีมไดเรคเตอร์เลือกเซฟนั่นก็คือคนสุดท้าย ต้องเลือก1 จาก 7 คนนี้ ผมขอลองเอาไปวางจัดอะไรบางอย่างดูดีไหมพี่เพราะไม่งั้นมันไม่เห็นภาพเลยอย่าลืมว่าเราต้องมองกับไอ้กลุ่มที่เหลือด้วยว่าใครมันจะเข้าได้มากกว่ากันสมมติเราจัดตามฟังก์ชันหรือเราจัดตามอะไรอย่างเงี้ยมันใครที่มันจะแบบสิ่งที่เรากำลังหาตอนนี้คือเคมีถูกไหมเคมีส่วนผสมของการรวมตัวกันแล้วมันลงตัวถูกปะหมายถึงภาพเพอร์ฟอร์แมนซ์ใหญ่ที่ออกไปถูกไหมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่สุดท้ายอ่ะตอนนี้เราขาดอะไรเทรนนีคนสุดท้ายที่ทีมไดเรคเตอร์เลือกเซฟนั่นก็คือเจเชิญครับ รู้สึกดีใจขาอ่อนแบบโล่งมันโล่งอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณดีเรคเตอร์ที่แบบถึงตัวเจแล้วก็ความสามารถที่แบบเราได้ส่งไปแล้วก็มันก็เป็นโชว์ที่เรามีความสุขมากแต่แบบพอถึงแม้ว่าแบบมันจะได้ประกาศเข้ารอบก็จริงแต่แบบมันเป็นการดีใจที่แบบไม่สุดเลยมันเป็นความแบบไม่ชอบเห็นภาพที่แบบเราเดินไปแล้วยังมีแบบเพื่อนที่อยู่ข้างหลังอยู่ยังยืนอยู่ถ้าเราจะเอาแรปหรือเราจะเอาผมว่าแรปอะถ้าถามผมจากใจนะอยู่แล้วสตรองมากถ้าฟังก์ชันใน7หรือ8หรือ9คนอะมันจะไม่ได้เกินเยอะไปกว่านี้ถ้าถามในเรื่องฟังก์ชันวงในอนาคตจริงๆอะถ้าถามใจผมตอนนี้คือขาดแดนสายที่เป็นร้องจ๋าๆอาจจะยังเต้นแบบไม่แข็งแรงเลยใช่สิ่งสำคัญอย่างเดียวที่ทำให้ผมลังเลอะคือเวลามันทำโวคอลมันเป็นซับโวคอลที่ดีมากเป็นฟังก์ชันที่ดีมากสำหรับกลุ่มคือมันประสานดีอะแล้วมันก็เป็นคนที่แบบทำลายให้เพื่อนมันทำให้ผมตัดสินใจยากมากตัวเนี้ยทำพี่แอมโฟในฐานะมิวสิกดีเรคเตอร์แล้วกันถ้าไม่มีคนเนี้ยคิดว่าแข็งไหมสำหรับวงเดย์ก็เสียดายเหมือนกันแหละเพราะว่าเสียงเขาก็ค่อนข้างจะไม่ได้หาง่ายแบบนี้แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าจุดไหนที่จะทำให้แบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ด้านอื่นของจีซังเขาแบบออกมาคือก็จริงๆผมก็พยายามดูว่าสายโวคอลอ่ะก็มีค่อนข้างที่จะอัดแน่นก็จริงก็ครบแล้วครบอยู่นะแบบจะได้เสียงเขาอะก็พุ่งตรงแต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีมิชชั่นที่ต้องคัดคนออกอีกนะถูกต้องเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะครับจริงถูกต้องเพราะว่าถ้าเทียบแล้วสมมติเรามีคนที่ต้องเป็นสายร้องออกไปมันยังมีปริมาณที่ยังพอได้นะผมว่าแต่ว่าสายเต้นถ้ามันถูกออกไปมันก็จะลดไปอีกนะตอนนี้ในแง่ของเดย์อ่ะมันขาด performance จริงๆนั่นแหละนี่คือปลายทาง result ที่เราคิดนะสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็โตสมมติคนนี้ผมจะห่วงว่ามันจะแบบได้สดใสอย่างเดียวไหมถามว่าเขาดุดันได้ไหมเขาดุดันได้แต่มันก็จะรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะดุดันใช่มันเป็นเรื่องของอายุด้วยมันเป็นเรื่องของอะไรหลายอย่างที่แบบต้องรออ่ะเจ๊ว่ามินเขาดีแต่มันกลางๆถ้าในเรื่องของ performance นี่ไม่พูดเรื่องเต้นและสกิลและความถูกต้องของท่าเลยพูดถึง performance ของเจและมินถ้าสมมตินะเราให้โจทย์เขาเป็นเดือดแรงๆเนี่ยน้องทำได้แต่ไม่สุดถ้าเดือดปุ๊บก็เจฆ่าเลยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าโหวตเจเพราะว่าความ outstanding บางอย่างผมว่าถ้ามีเจมันจะทำให้จ้าอะวงนี้มันมีมันเหมือนมันมีรสชาติอื่นที่แบบโดดขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยเจคาแรคเตอร์ชัดมากๆเหมือนกันสำหรับกรุ๊ปทั้งหมด
ดังนั้นมินแมดด็อกเพชรจีซังออโต้และยูวาตาดาเบ้เสียใจด้วยครับตอนนี้น่าจะถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมคิดว่าน้องๆทั้ง6คนน่าจะได้พูดความรู้สึกของตัวเองทั้งกับเพื่อนๆเทรนนีทุกคนที่ผ่านเข้ารอบรวมถึงทุกคนที่คอยซัพพอร์ตให้กำลังใจน้องๆทางบ้านด้วยเชิญครับเริ่มจากมินก็ได้ครับ ก็โอ้ตายแล้วเริ่มคนแรกอย่าร้องไห้เก่งมากก็อยากบอกทุกคนที่แบบผ่านเข้าไปว่าทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาที่ผมแบบทำโชว์ไปผมไม่รู้สึกเสียใจเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำดีที่สุดแล้วสำหรับผมแล้วก็อยากบอกนิกว่าเก่งมากไม่เป็นไรเลยไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยเก่งมากแล้วก็ขอบคุณพี่ยงแล้วก็พี่ๆดีเรคเตอร์ทุกคนนะครับที่คอยแบบให้คำแนะนำต่างๆในการแบบพัฒนาตัวเองของผมครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบปกติผมไม่เคยได้พูดกับแบบทุกคนเลยเพราะว่าแบบเหมือนพอแบบผมเป็นแบบพี่คนโตแล้วแบบผมเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วผมไม่ได้แบบมีครอบครัวอยู่ใกล้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเหมือนแบบพี่อยู่บ้านตลอดเวลาก็ขอบคุณมากรักทุกคนสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าพี่ภูมิใจในทุกคนมากๆพี่จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนั่นแหละขอบคุณครับอยากจะขอบคุณรายการนี้นะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมมามีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ ได้มีความสุขกับการทำโชว์ได้มาเจอทุกๆคนมันทำให้ผมดีใจมากครับในวันนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อก็เสียใจนะครับ แล้วก็เสียดายแต่มันก็นึกถึงแบบทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วมันก็ดีใจแล้วครับแล้วมันก็อยากจะขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ผมได้มาเจอแล้วทำอะไรแบบนี้ผมไม่เคยคิดว่าจะมาทำอะไรแบบนี้ได้ไม่เคยคิดว่าจะกล้าขนาดนี้ครับแบบมันรู้สึกเหมือนผมได้พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆไม่ใช่แค่ทางสกิลแต่การที่แบบเป็นคนคนหนึ่งอะครับมันทำให้ผมเติบโตมากอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เป็นเพื่อนและพี่ๆดีๆรักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับมิชชั่นต่อๆไปแล้วก็ทำให้เต็มที่ขอบคุณครับ อยากจะขอบคุณทุกๆคนแล้วผมที่ยืนอยู่ในที่นี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ยืนอยู่ตรงนี้พี่ดีเรคเตอร์พี่ช่างไฟพี่ตากล้องพี่ช่างแต่งหน้าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่แบบตั้งใจทำงานแล้วก็ทำให้รายการนี้เกิดขึ้นนะผมก็เชื่อว่าตัวเพชรเองแล้วก็เพื่อนทั้ง23คนมีฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆเลยที่จะทำสิ่งนี้ให้มันเป็นจริงครับผมถึงในวันนี้แบบเราอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือว่าอาจจะไม่ได้ทำงานในรายการนี้กับเพื่อนๆแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าไม่เสียใจแล้วครับผมกับช่วงเวลาที่ได้ใช้มันรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆครับผมไม่ว่าแบบจะเรื่องร้ายๆจะเรื่องดีๆ
ทุกอย่างเราอยู่ในบ้านเดียวกันเรานอนด้วยกันเรากินข้าวด้วยกันเราตื่นมาเราเจอกันทุกวันมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆครับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวที่จะไม่มีวันลืมเลยครับอย่าลืมคิดถึงผมด้วยรักทุกคนมากๆครับขอบคุณครับก็โอ้ไม่ได้เตรียมสคริปต์เลยก็ตกใจมากๆแต่ว่าก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่ผูกพันกับทุกคนได้ขนาดนี้แล้วก็แต่ก่อนเคยคิดว่าแบบเฮ้ยไม่อยากเข้าบ้านแล้วก็ไม่ค่อยยินกับสังคมที่นี่เท่าไหร่แต่ว่าพออยู่มามันก็แบบรู้สึกรักที่นี่มากกว่าแบบที่อื่นๆที่แบบมีเพื่อนหรือว่าแบบ สู้ผมอยากขอบคุณทุกๆคนทั้ง24 คนแล้วก็รายการนี้ด้วยนะครับที่คอยแบบซัพพอร์ตผมตลอดแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นครอบครัวของผมอยากบอกพี่เน็กว่าพี่เน็กสู้ๆนะครับถึงแม้ว่าผมและอีก5 คนที่เหลือตรงนี้ไม่ได้ไปต่อแต่ว่าพี่เน็กต้องผ่านมันไปให้ได้นะขอบคุณพี่ชีที่อยู่คุยไปกับผมตลอดนะครับผมคอยปรึกษาพี่ชีตลอดเลยขอบคุณพี่เจที่ผมได้ไปแข่งขันเต้นกับพี่เจในตำแหน่งแดนซ์2ของเพลงทีมมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมพัฒนาตัวเองขึ้นมากๆเลยครับขอบคุณพี่โบที่คอยสอนเรื่องร้องผมครับพี่โบเป็นพี่ที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วก็อยากขอบคุณเฟรมนะเฟรมอย่าลืมที่เราสัญญากันไว้นะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณพี่ๆที่ได้ให้โอกาสผมนะครับได้เด็กที่ยังไม่เจอตัวเองยังไม่รู้จักตัวเองได้เข้ามาค้นหาความฝันแล้วก็ได้มาเจอกับเพื่อนๆได้ประสบการณ์ดีๆมากมายฮะก็ดีใจมากๆครับที่ได้เข้าร่วมรายการนี้เพราะว่ามันก็ทำให้ผมได้มีประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ง่ายๆได้เจอคนเก่งๆมากมายที่ทำให้ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนๆครับผมก็เคยคุยกับเพื่อนๆตอนที่เข้ามาแก๊งสุดท้ายแล้วทีเล็กเพนกวินนะครับเมื่อก่อนก็บอกว่าอย่างน้อยพวกเรา1 คนต้องได้เดบิวต์นะครับก็ถึงแม้ตอนนี้ผมจะไม่มีสิทธิ์นั้นแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เหลือด้วยครับก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ไม่ใช่แค่ทีเล็กเพนกวินแต่ทุกคนเลยครับฝากด้วยครับขอบคุณยูวัตนาเบ้มากนะครับและต่อไปผมคิดว่าพี่ยงโปรดิวเซอร์ของ789 Survival อยากให้พี่ยงช่วยพูดอะไรสักไม่ต้องเล็กน้อยก็ได้ครับโอเคเด็กๆเด็กๆ6 คนพี่ว่าน้องๆเสียใจได้นะผิดหวังได้แต่ว่ารีบฮึบกลับมาแล้วก็ไปต่อในความฝันแล้วก็ชีวิตตัวเองเรายังมีอีกหลากหลายทางให้เราเลือกไปหวังว่าน้องๆทั้ง6 คนคงได้ประสบการณ์จากรายการนี้ไม่มากก็น้อยเนอะพี่ว่าระยะเวลา 6-7 เดือนเมื่อที่เราอยู่ตรงนี้มาพี่เชื่อว่ารายการมันน่าจะพัฒนาพวกน้องได้เยอะเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นการทำ789 Survival มันมีผู้ชนะแบทเทิลที่มีเคมีและฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปแล้วทีมดีเรคเตอร์จำเป็นที่จะต้องเซฟเทนนีที่มีคาแรคเตอร์และฟังก์ชันเข้าไปเสริมไม่ใช่พวกน้องไม่ดีพอไม่ใช่พวกน้องไม่เก่งพอพวกน้องมีดีขอให้เชื่อว่าถ้าน้องยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองหลังจากนี้พี่มั่นใจพวกน้องจะไปได้อีกไกล6 คนตรงนั้นนะพี่มั่นใจมีสิ่งหนึ่งอยากบอกเด็กๆทุกคนทั้ง24 คนคือตอนเข้ารายการยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเด็กๆทั้ง24 คนที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นเด็กที่เราอยากทำงานด้วยเป็นนานๆอีกแค่ไหนแต่พี่รู้สึกมั่นใจมาระยะเวลาหนึ่งแล้วว่าพวกเรามองน้องไม่ผิดวันนี้พี่และทีมงานทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวพวกน้องทุกคนพวกน้องเก่งมากทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากครับ เห็นด้วยกับพี่ยงมากๆนะครับทั้งเรดโซนทั้ง6คนวันนี้ไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่ดีไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่เก่งพี่เชื่อเสมอว่าถ้าเรารักมันอย่างสุดหัวใจแล้วไปต่ออย่างไม่หยุดยั้งไปได้แน่ๆครับขอให้น้องๆทั้ง6คนโชคดีและพี่เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนทั้ง18คนพี่ยินดีกับพวกเราด้วยครับขอให้ไปต่อกันแบบแข็งแรงมั่นคงขอให้โชคดีในก้าวต่อๆไปยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ18คนสุดท้ายนี้นะครับจนกว่าจะเจอกันในมิชชั่นต่อไปยังไงผมก็ยังอยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆของผมในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับและในเส้นทางที่ฉันต้องไปบนถนนที่แสนไกล We got each other right มองดูไม่มีจุดหมายใดเรื่องราวที่ต้องเจอแต่ตรงนี้ฉันมีเธอThis time we got each other alright. This time แต่ตรงนี้ฉันมีเธอจะช้ำจะเจ็บในล้มก็มีอยู่บ้างแต่ว่าในวันที่ล้มก็มีเธอล้มกันอยู่ข้างๆแล้วถ้ามีปัญหาแล้วไว้ฟังแล้ว we got you bro มองตาเราเหมือนกันและ I'm glad to know เหนื่อยที่ช้ำจะเจ็บนี่ผมก็มีอยู่บ้างแต่ว่าในวันที่ล้มก็มีเธอล้มกันอยู่ข้างๆแล้วถ้ามีปัญหาเราไว้ฟังเลย we got you bro มองตาเราเหมือนกันเลย I'm glad to know เส้นทางที่ฉันต้องไปจากถนนที่แสนไกล We got each other alright ตอนนี้ก็ดูเหมือนไม่ไกลมันอยู่แค่นั้นเองและตรงนี้ฉันมีเธอ มิชชั่น 5 คือโชว์เคสใครใน 18 คนนี้ที่มั่นใจว่าตัวเองพร้อมที่จะเป็นลีดเดอร์ของกลุ่มที่จะเดบิวต์พวกน้องต้องไปดีไซน์และทำโชว์กันเองมันแอบยากเหมือนกันมิชชั่นนี้มันไม่ใช่แบบเล่นๆเลยผมบอกเลยสนุกเลยในเส้นทางที่ฉันต้องไปบนถนนที่แสนไกล We got each other alright มองดูไม่มีจุดหมายใดเรื่องราวที่ต้องเธอแต่ตรงนี้ฉันมีเธอและตรงนี้ฉันมีเธอ